มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะกุ๊กไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อเรื่องรอยแค้นซ่อนบุปผาเพราะว่าพระเอกคือคนที่เขาชอบเปิดเรื่องมานางเอกกำลังรีบขับรถไปที่ไหนสักทีระหว่างทางก็พยายามโทรติดต่อสามีไปด้วยแต่สานางกำลังเล่นชู้กับสาวอื่นไม่ได้รับสายระหว่างนั้นนางเอกก็เกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวกันจนรถนางพุ่งชนข้างทางเข้าที่โรงพยาบาลนางเอกถูกพยุงเข้ามามีคนใส่ชุดดำปิดปากแอบตามอยู่รายงานว่านางเอกเกิดอุบัติเหตุน่าจะไม่ต้องตรวจสอบต่อแล้วตัดภาพมาอีกทีชู้ของสาก็บ่นว่านี่คงหย่าไม่ได้หรอกต่อไปเลิกเจอกันดีกว่าหรือว่ากล้าฆ่าเมียทิ้งไหมอีตาสามีทำตาร้ายพูดกับตัวเองว่าไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ส่วนนางเอกที่ทำแผลแล้วหมอบอกว่านางเอกอาจจะมีภาวะความทรงจำขาดหายบ้างนางเอกดูบัตรเห็นชื่อตัวเองว่าหมี่โยก็งงถามว่านี่ใครแล้วเกิดปวดหัวจี๊ดเห็นภาพแบบว่านางเอกโทรหาใครสักคนถามว่าการตายของแม่ไม่เกี่ยวกับคุณใช่ไหมนางเอกตกใจวิ่งเตลิดออกมานอกโรงพยาบาลจนเกือบโดนรถชนเข้าหานอี้เฉิงหรือประธานหาน CFO ของฉีจ้งกรุ๊ปลงมาเรียกนางเอกว่าคุณนายเจ้าถามว่าไม่เป็นไรใช่ไหมพระเอกมาแล้วจ้าที่จริงสองคนนี้คือเจอกันในลิฟต์หลายวันก่อนตอนนั้นลิฟต์เหมือนจะหยุดพระเอกเกิดแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเหมือนกลัวที่แคบขึ้นมานางเอกเป็นคนช่วยปลอบใจแต่ตอนนี้นางเอกจำอะไรไม่ได้บอกแค่ว่าอยากกลับบ้านพอลุกขึ้นมาก็เซจนพระเอกออกปากว่าขอเสียมารยาทนะแล้วค่อยๆจับแขนนางเอกพยุงขึ้นรถบอกจะไปส่งบ้านแต่พอนางเอกขึ้นรถไปพระเอกก็ยิ้มเจ้าเล่ห์แปลกๆบนรถพระเอกช่วยคาดเข็มขัดนิรภัยให้แล้วก็บอกว่านางเอกคือภรรยาของเจ้าเฟยหรันคุณชายรองของฉีจ้งกรุ๊ปนางเอกงงว่านางแต่งงานแล้วหรอไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่พระเอกบอกว่าวันก่อนในลิฟต์นางเอกหยิบยาผิดไปกระปุกหนึ่งจำได้เปล่าวันนั้นนางเอกช่วยหยิบยาส่งให้ตอนที่พระเอกกลัวที่แคบแต่นางเอกเปิดหาในกระเป๋าแล้วไม่เจอเลยบอกว่าให้ไปส่งนางที่บ้านสกุลเจ้าเดี๋ยวนางหยิบยาให้พอนางเอกกลับมาก็เจอแม่ผัวหรือคุณนายเจ้าด่าทันทีว่ายังรู้จักกลับมาอีกหรอแต่พอเห็นพระเอกเดินตามมาก็เปลี่ยนสีหน้าทักพระเอกดิบดีพระเอกส่งนางเอกแล้วก็เลยขอตัวกลับแต่เดินออกมาก็โทรศัพท์พูดน่าเครียดว่ามั่นใจว่ายายอยู่กับนางเอกแต่นางดันลืมไปแล้วส่วนคุณนายเจ้าก็เดินมาหาเรื่องตบหน้านางเอกจ้ะว่ากลางค่ำกลางคืนให้ผู้ชายมาส่งไข่หน้าสกุลเจ้าทำไมไม่รีบไปซะนางเอกลุกมาผลักคุณนายเจ้าทิ้งจ้องหน้าบอกที่ผ่านมาคงทำกับนางแบบนี้ละสิแต่ขอโทษนี่เป็นครั้งสุดท้ายจ้ะถ้ายังกล้าลงมืออีกอย่าหาว่าไม่เกรงใจคุณนายเจ้าปรี๊ดหนักด่าให้นางเอกไปหย่ากับผัวที่บ้านมีเจ้าชิงเหยียนลูกชายคนโตกับสะใภ้ชื่อไปเว่ยอยู่ด้วยแต่ละคนหาเรื่องนางเอกกันทั้งนั้นยกเว้นชิงเหยียนคนเดียวที่ปกป้องนางชิงเหยียนได้ข่าวแล้วว่านางเอกประสบอุบัติเหตุจนความทรงจำอาจขาดหายไปก็บอกให้นางเอกลองไปตรวจเพิ่มเติมดูหน่อยนางเอกคิดในใจว่าดีนะที่บ้านนี้ยังมีคนปกติอยู่บ้างแล้วหันไปมองรูปครอบครัวรูปผัวนางแล้วก็คิดว่าต้องเจอกันหน่อยละมั้งผัวนางคนนี้เนี่ยนางเอกเปลี่ยนชุดนั่งอยู่หน้ากระจกคิดว่าบ้านนี้ทำให้นางไม่สบายใจแล้วจะรื้อฟื้นความทรงจำยังไงดีเฟยหรันเข้ามาหาโผกอดข้างหลังแต่นางเอกทุ่มลงบนเตียงจนเฟยหรันช็อกว่านางเอกกินยาอะไรผิดไปเปล่านางเอกทำหน้านิ่งถามว่านางเช็คโทรศัพท์แล้วว่าโทรหาเฟยหรันหลายรอบเกิดอุบัติเหตุขนาดนี้ทำไมไม่โผล่หัวมาเฟยหรันบอกว่าทำ OT อยู่แล้วก็แกล้งทำดีด้วยนางเอกปัดมือทิ้งบอกถึงเราจะแต่งงานกันแต่เฟยหรันคือคนแปลกหน้านางทำเหมือนสามีภรรยาไม่ได้บอกว่าจะหย่าก็ได้นะเฟยหรันโวยทันทีว่าไม่เอาแต่จะพยายามช่วยนางเอกฟื้นความทรงจำนางเอกพยักหน้ารับแต่ให้เฟยหรันไปนอนที่ห้องรับแขกส่วนเฟยหรันพอเดินออกมาได้ก็เปลี่ยนเป็นหน้าร้ายคิดว่านางเอกลืมไปหมดแล้วก็ดีสีง่ายขึ้นเยอะนางเอกนั่งถอนหายใจบ่นว่าบ้านนี้มีแต่คนเลวแต่อย่างนางก็ใช่ว่าจะมารังแกกันง่ายๆคืนนั้นนางเอกปวดหัวแล้วก็เจอกระปุกยาสีส้มนางเอกเห็นภาพเหมือนนางนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วกินยานี้เข้าไปแล้วก็ยิ่งปวดหัวหนักล้มลงสลบบนเตียงไปเลยชิงเหยียนเป็นกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของฉีจ้งและเป็นคนจ้างพระเอกมาเป็น CFO ที่กรุ๊ปนี้นางเอกฝันเห็นความทรงจำเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนั้นเหมือนว่านางโดนทั้งหมี่กรุ๊ปและเจ้ากรุ๊ปกดดันมาตลอดนางเอกไปตัดผมยาวสลวยกลายเป็นผมซอยสั้นแล้วก็ไปรับรถที่เกิดอุบัติเหตุที่ซ่อมเสร็จแล้วนางเอกพยายามตามหาบันทึกการขับขี่ทั้งที่เหมือนไม่มีอะไรแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นทำไมจู่ๆนางเอกก็หักพวงมาลัยรถเหมือนหลบอะไรสักอย่างนาง
เอกกลับมานั่งดูคลิปพอดีป้าเฉินแม่บ้านเปิดคลิปเสียงแล้วตกใจนางเอกเลยคิดขึ้นมาได้ว่าเสียงในรถน่าจะบอกอะไรนางได้บ้างพอเปิดคลิปดูก็ได้ยินเสียงแตรรถกับเสียงแสบแก้วหูจนปวดหัวนางเอกให้ป้ามาลองฟังแต่ป้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนางเอกรู้แล้วว่ามีเสียงความถี่สูงที่เฉพาะคนที่ไวต่อเสียงเท่านั้นถึงจะได้ยินนางเอกโทรไปที่บริษัทขนส่งเพื่อร้องเรียนรถคันที่สวนกันจนรู้ว่ารถคันนั้นขนส่งลำโพงนางเอกเนียนจนได้เบอร์คนขับมาแล้วก็รู้ว่ามีคนตั้งใจทำให้นางเกิดอุบัติเหตุนี้ว่าเพราะคุ้นเคยกับนางขนาดนี้รู้ว่านางเซนซิทีฟกับเสียงที่มีคลื่นความถี่สูงแสดงว่าต้องเป็นคนในครอบครัวแน่ป้าเฉินถามว่านางเอกจะไปส่งซุปบำรุงให้เฟยรันไหมที่ผ่านมาคุณนายเจ้าเป็นคนให้นางเอกไปส่งด้วยตัวเองที่บริษัททุกวันตอนแรกนางจะไม่ไปบอกให้เททิ้งป้าก็อึ้งแต่ก็ทำตามนะแต่จู่ๆนางเอกเกิดนึกได้เปลี่ยนใจบอกจะไปส่งเองเห็นซุปเหลือแค่ครึ่งเดียวก็หยิบน้ำเปล่าเติมลงไปหน้าตาเฉยบอกไม่เป็นไรหรอกแสบเฟยรันกำลังคุยกับเพื่อนว่ายุ่งจะตายไม่มีเวลาไปลองเรือยอชต์เล่นด้วยทั้งที่จริงเล่นเกมไพ่ในคอมอยู่นางเอกเอาซุปมาส่งเฟยรันก็ทำท่าเหมือนดีใจว่าเมียยังรักแต่โดนนางเอกดันตัวออกถามว่าอยากโดนทุ่มอีกหรือไงแล้วเดินไปนั่งถามว่ารู้เรื่องที่นางไวต่อเสียงไหมเฟยรันบอกว่ารู้สิเพราะมีครั้งหนึ่งเพื่อนพี่ใหญ่ชิงเหยียนเอาหมามาเล่นที่บ้านพอเป่านกหวีดที่มีแค่นางเอกกับหมาได้ยินนางเอกก็ปวดหัวจนทุกคนรู้ว่านางเอกไวต่อความถี่สูงแต่ก็บอกว่าไม่ได้พูดให้ใครฟังเฟยรันกินน้ำแกงแล้วแทบบ้วนทิ้งส่วนนางเอกคิดว่าเฟยรันเปิดเผยขนาดนี้อาจจะไม่ใช่คนทำหรือไม่ก็แค่ปิดบังเท่านั้นพอดีนางเอกเห็นลิปสติกหล่นอยู่ที่มุมห้องก็หยิบมาถามว่านี่ของใครเฟยรันเลือกลักบอกไม่รู้เนียนว่าเป็นสีปากนางเอกนี่นาก็แปลว่าของนางเอกละสิซึ่งที่จริงของชูนางเอกมองหน้าแล้วบอกว่าถ้าเป็นของนางงั้นเอาไปแล้วนะแถมอยากบอกให้เฟยรันกินซุปให้หมดด้วยฝ่ายพระเอกให้รุ่นน้องที่สนิทกันที่ชื่อเหล่าเมาสืบประวัตินางเอกมานางเอกอยู่กับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงมีลูกติดของพ่ออีกคนชื่อหมี่เซี่ยแม่นางเอกตายตอนนางอายุ12หลังจากนั้นนางเอกเลยถูกส่งไปอยู่เมืองนอกเคยทำแบบทดสอบ IQ ได้150เรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะพระเอกขมวดคิ้วบอกว่าตอนนี้นางเอกเป็นแค่แม่บ้านทั้งที่ฉลาดขนาดนี้แหมเรื่องนี้มันน่าสนใจเหล่าเมาบอกว่าตอนนั้นเจ้าฉีพ่อสามีเป็นคนชงให้เฟยรันแต่งกับนางเอกถึงเฟยรันจะเสเพลชีวิตแต่งงานนางเอกก็ไม่แย่เท่าไหร่นักจนเจ้าฉีตายชีวิตนางเอกก็ดิ่งลงเหวนางเอกตอนนั้นกำลังเดินคิดหนักว่าสืบอะไรไม่ได้เลยก็เจอคนแกล้งเดินชนพยายามฉกยาไปจากกระเป๋าแต่นางเอกรู้ทันพวกนั้นรีบบอกว่าแค่มาเอายาของเจ้านายคืนไปเฉยๆฝ่ายพระเอกก็กำลังฟังว่าพอแม่ตายนางเอกก็ได้หุ้นของแม่จากมีกรุ๊ปส่วนพ่อเลี้ยงพอเกษียณก็ยกให้หมี่เซี่ยรับช่วงต่อธุรกิจหลักในมีกรุ๊ปพระเอกฟังแล้วคิดว่าถ้าทางนางเอกอาจจะไม่ได้ตั้งใจเอายาไปเพราะสกุลเจ้าสั่งเหล่าเมาถอนหายใจถามว่าพระเอกเสียแรงไปมากมายเข้ามาในฉี่จงเพื่อยานี้ตัวเองก็อุตส่าห์แฮ็กกล้องวงจรปิดจนจะจบงานอยู่แล้วทำไมจู่ๆนางเอกถึงโผล่มาได้ก่อนจะยิ้มเพลบอกให้พระเอกใช้แผนใช้งามหน่อยไหมเอาหน้าหล่อๆไปหลอกเอายาคืนมางี้พระเอกคือแทบต่อยเลยแกเหล่าเมาเพิ่งบอกว่าไม่ต้องห่วงจ้างคน2 คนไปเอายาคืนมาให้แล้วแต่ตอนพระเอกจะกลับนางเอกก็โผล่มาเพราะไอ้2 คนนั้นบอกหมดเปลือกจ้าว่าใครจ้างนางเอกเดินมาจ้องหน้าพูดว่าทำไมเราบังเอิญเจอกันอีกแล้วส่วนพระเอกอึ้งบอกว่าอธิบายได้นะพระเอกบอกนางเอกว่ายากระปุกนี้เป็นยารักษาโรคกลัวที่แคบกลัวว่านางเอกเผลอกินเข้าไปเพราะมันอยู่ในช่วงการทดลองทางคลินิกนางเอกฉลาดมากไม่เชื่อสักนิดแต่บอกว่าเห็นแก่ที่ช่วยนางไว้จะไม่ถือสาแล้วควักมือถือที่โดนทำตกจนพังออกมาเหล่าเมาก็เลยรีบเอาไปซ่อมให้พระเอกถามว่าหรือไม่ใช่ว่านางกินยานี้ไปแล้วแต่นางเอกบอกว่ากินไปแล้วจริงเพราะกระปุกเหมือนยานางเป๊ะพระเอกถามทันทีว่าเป็นอะไรมีอะไรผิดปกติบ้างไหมนางเอกบอกว่าทำเอานางง่วงตอนนั้นเองเหล่าเมาที่เอามือถือไปซ่อมก็บอกว่ามือถือนางเอกติดม้าโทรจันทร์นางเอกยินแป๊บเดียวเกือบวูบจนพระเอกมาช่วยรับไว้นางเอกบอกว่าไม่เป็นไรช่วงนี้เป็นแบบนี้บ่อยๆพอมือถือซ่อมเสร็จนางเอกก็เอาไปแล้วจากไปอย่างเช่นชาเหล่าเมางงหันมาบอกพระเอกว่านิสัยนางเอกที่สืบมาไม่ใช่แบบนี้นะไหนพระเอกบอกว่านางเอกกินยาขยายหลอดเลือดสมองเข้าไปแล้วสุดท้ายจะเป็นเหมือนยาพระเอกหรือเปล่าอ้าวพระเอกเข้ามาสืบเพราะมีปมยาพระเอกกินยาขยายหลอดเลือดแล้วปวดหัวหนักกว่าเดิมจนตายยาเป็นญาติคนเดียวที่เหลืออยู่พระเอกให้เหล่าเมาเอายาที่เพิ่งได้จากนางเอกกับยาที่เหลือทิ้งไว้ของย่าไปตรวจเพราะอยากรู้ว่าใครคือคนที่เอายาที่ยังไม่ผ่านการทดสอบมาให้ย่ากินจนตาย
ป้าเฉินทำอาหารกลางวันแล้วให้นางเอกยกไปเสิร์ฟรีบบอกว่าคราวนี้อย่าลืมพูดว่านางเป็นคนทำท่าทางนางเอกอยู่บ้านนี้จะโดนกดขี่อย่างหนักหน่วงคุณนายเจ้านอกจากจะให้นางทำทุกอย่างยังจะหาเรื่องจูจีน้ำผลไม้ก็ต้องปอกเปลือกไข่ที่ปอกก็ห้ามมีรอยนิ้วมือหาเรื่องด่าว่าแต่งนางเอกเข้ามาซวยไปทั้งชาติด่าลามไปถึงแม่นางเอกไม่พอใจก็หาเรื่องตบตีนางเอกฟังป้าเฉินเล่าแล้วคิดว่าแต่ก่อนนางโดนรังแกขนาดนี้เลยเหรอดีเดี๋ยวได้เห็นดีกันใหญ่สะพ้ายไปเวยพอนางเอกเอาน้ำผลไม้มาเสิร์ฟก็หาเรื่องเพราะนางเอกเอาน้ำส้มสายชูผสมน้ำผลไม้ให้ดื่มคุณนายเจ้าปรี๊ดจะมาตบแต่เจอนางเอกสู้กลับหักแขนนางแล้วบอกพูดแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาลองดีทีนี้จะกินข้าวดีๆได้ยังนางเอกเฟียสมากฉันชอบไม่นานนางเอกก็ได้ข้อความจากเหล่าเมาบอกม้าโทรจันทร์ในมือถือนางเอกเข้ามาควบคุมการใช้งานเช่นลบข้อความได้นางเอกไล่อ่านดูเจอข้อความหนึ่งที่ถูกลบไปบอกว่าถ้าอยากรู้ความจริงจะพิสูจน์ให้เห็นเหมือนมีคนพยายามจะบอกอะไรบางอย่างแต่แล้วหลังจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุไม่นานเฟยหรันก็ทำหน้าเป็นเข้ามาหามาอ้อมแอมบอกว่าตอนแม่นางเอกตายตั้งกองทุนขึ้นมามีนางเอกเป็นผู้สืบทอดแต่มีกฎว่านางเอกต้องอายุ27ก่อนแล้วทีนี้ตอนนี้นางเอกความจำเสื่อมก็เลยไม่รู้ว่านางเอกทำเรื่องของกองทุนนั้นมาก่อนเวลาจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเฟยหรันช่วยดูแลให้เองนะนางเอกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากแหมพูดจาซะดีเชียวส่วนนางเอกฟังแล้วคิดว่าจะเชื่อคนอื่นทั้งหมดไม่ได้เพราะวันที่เจอพระเอกครั้งแรกตอนนั้นพระเอกบอกเองว่านางมีบ้าน2 หลังนอกจากบ้านสกุลเจ้าก็มีบ้านของพ่อเลี้ยงมีกรุ๊ปด้วยตอนนั้นนางเอกยังระแวงว่าทำไมพระเอกรู้จักนางดีแต่พระเอกบอกว่าฉี่จ้งกับมีกรุ๊ปเป็นกลุ่มบริษัทขายยาที่ใหญ่ที่สุดในตลาดพระเอกจะไม่รู้ได้ยังไงนางเอกเลยคิดขึ้นมาว่าต้องไปหาพ่อสักครั้งก่อนจะหันมาบอกเฟยหรันว่าจะไม่เปลี่ยนความตั้งใจเรื่องกองทุนง่ายๆแน่แล้วก็คิดว่าก่อนสืบทอดกองทุนมาเฟยหรันคงไม่คิดค่านางเพราะไม่งั้นมันก็ชวดเงินที่จะได้ครึ่งหนึ่งไปด้วยนางเอกเดินเอาลิปสติกมาดมเทียบกับกลิ่นน้ำหอมตัวเองแล้วก็รู้ว่าเฟยหรันต้องมีผู้หญิงคนอื่นแน่ตอนนั้นเฟยหรันที่แอบฟังอยู่ข้างนอกก็น่าเปลี่ยนเลยนางเอกไปหาพ่อที่เปิดรูปสมัยเด็กให้ดูพ่อดูรักนางเอกจริงๆบอกรู้สึกผิดที่นางเอกความทรงจำขาดหายเหมือนว่าดูแลลูกไม่ดีทำให้แม่ผิดหวังที่จริงนางเอกโคตรฉลาดแต่กลับมาแล้วไม่ยอมมาทำงานที่มีกรุ๊ปแถมยังไปแต่งงานกับคนไม่ได้เรื่องจนความจำเสื่อมพ่อชวนนางเอกย้ายกลับมาที่บ้านแต่นางเอกบอกว่านางยังมีเรื่องต้องจัดการที่นั่นพ่อบอกถ้าใครรังแกก็อย่าไปยอมสมัยอยู่เมืองนอกนางเอกเคยเรียนต่อยมวยมาเลยนะนางเอกเอาเรื่องลิปสติกกับข้อความที่ได้ให้พ่อดูบอกนางสืบไปถึงรถส่งของซึ่งตอนนั้นชื่อกับที่อยู่จัดส่งเป็นชื่อนางทั้งที่นางไม่ได้ติดต่อโดยตรงคนส่งของบอกได้แค่ว่าคนติดต่อเป็นผู้หญิงพอคิดว่าชูเป็นคนทำแล้วจะไปเอาเรื่องเฟยหรันแต่นางเอกห้ามไว้เพราะยังไม่รู้ว่าใครแน่ที่เป็นคนทำคิดว่าอาจจะไม่ใช่มือที่3พออยากแจ้งความแต่นางเอกยังอยากสืบเองอีกหน่อยเหล่าเมาเอาผลตรวจสอบยามาให้พระเอกดูด้วยความหงุดหงิดยาที่นางเอกให้มามันเป็นแค่ยาแก้ปวดหัวไม่ใช่ยาขยายหลอดเลือดแปลว่ายาของจริงยังอยู่กับนางเอกเหล่าเมาน้อยคิดว่านางเอกช่วยพวกสกุลเจ้าพระเอกก็ลุกมาหน้านิ่งบอกว่าจะให้นางเอกรู้เองว่าสกุลเจ้าไม่ควรค่ากับการช่วยเหลืออะไรทั้งนั้นนางเอกฝึกมวยอยู่ในห้องเฟยหรันเข้ามาก็เจอนางเอกแกล้งไล่ออกไปนางเอกคิดว่ารู้ความจริงแล้วจะรีบหย่าบ้านหลังนี้ทนอยู่ต่อไม่ไหวแล้วนางเอกเห็นแล้วว่าเฟยหรันไม่ได้ไปบริษัทแสดงว่าไม่ใช่ทำ OT แล้วก็เอาเสื้อผ้าที่ใส่แล้วของเฟยหรันมาดมดูได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงแปลว่าหลายวันนี้มันไปหาชู้นางเอกต่อจุดทันทีว่าทางที่ออกไปผ่านโรงแรมใหญ่หลายที่แต่มันต้องเลือกที่ที่ใกล้บริษัทจะได้เพนกลับไวหน่อยนางเอกตัดช้อยส์เหลือแค่โรงแรมเดียวแล้วก็แอบตามไปปรากฏว่าระหว่างทางพระเอกแกล้งใส่หมวกใส่แมสปิดหน้ามาฉกกระเป๋านางเอกหลอกล่อให้วิ่งตามไปอีกทางหนึ่งที่บริษัทกำลังจัดงานสัมมนากันอยู่ในที่สุดนางเอกก็แอบตามไปจนเจอห้องที่เฟยหรันเปิดอยู่จริงๆนางเอกไม่สนใจเดินเข้าไปเช็คทุกห้องทุกตารางนิ้วจนกระทั่งห้องน้ำเฟยหรันหาว่านางเอกระแวงหาเรื่องไม่มีมูลนางเอกก็เลยถามว่าคืนวันที่8วันที่นางเกิดเรื่องเฟยหรันไปไหนเพราะวันนั้นนางเอามื้อดึกมาให้แต่มันไม่อยู่นางเอกถามต่อว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเฟยหรันก็ยังยืนยันว่าไม่มีกะล่อนจนรอดไปได้นางเอกเห็นช่อดอกไม้ในห้องมันก็เนียนว่าเตรียมไว้ให้นางเอกแต่พอเดินลงมานางเอกก็เห็นผมสีแดงเส้นหนึ่งอยู่ในนั้นนางเอกนึกได้ว่าตะเกียเดินสวนกับสาวผมแดงก่อนหน้านี้ในภาพแวบๆของความทรงจำก็เคยเห็นเฟยหรันอยู่กับสาวผมแดงครั้งหนึ่งด้วยนางเอกอมยิ้มเย็นแล้วก็ทิ้งช่อดอกไม้ทันทีค่ะ
นางเอกอยู่ที่บ้านเจอคุณนายเจ้ามาหาเรื่องก็เจอนางเอกตอบกลับว่านางต่างหากที่อยากหย่าแต่ว่าสามีไม่ยอมชิงเหยียนให้คนมาตามนางเอกไปเจอที่บริษัทแล้วก็พูดเรื่องที่แม่นางเอกเคยวิจัยยา SNT5 ที่ช่วยรักษาระบบประสาทสมองตอนนั้นยาเนี้ยล้มเหลวแต่ฉี่จ้งอยากรื้อโปรเจกต์มาทำใหม่ถามว่านางเอกมีเอกสารอะไรบ้างไหมนางเอกทำหน้าเฉยๆบอกนางจำอะไรไม่ได้แล้วชิงเหยียนเลยถามถึงเรื่องสุขภาพแล้วก็ยื่นนามบัตรจิตแพทย์ให้ด้วยชิงเหยียนบอกว่าวันที่เกิดเหตุนางเอกเหมือนอยากมาถามอะไรบางอย่างแต่ยังไม่ทันจะคุยนางเอกก็รีบร้อนออกไปจนรถชนแต่นางเอกก็ยังคงจำอะไรไม่ได้อยู่ดีบอกนางคงช่วยอะไรไม่ได้แล้วขอตัวกลับก่อนตอนเดินออกมานางเอกก็เห็นคนผมแดงเดินอยู่ในบริษัทก็เลยตามเข้ามาซึ่งนางก็เดินเข้ามาในห้องของเฟยหรันนางเอกเดินตามมานั่งข้างๆหน้านิ่งๆเฟยหรันแนะนำว่าชีชื่อซูซานเป็นผอ.ฝ่ายขายของกลุ่มวัยแดงพอดีพระเอกเรียกพบเฟยหรันสองสาวเลยอยู่กัน2คนนางเอกทักทันทีว่าผมสีสวยมากแล้วถามว่าที่ผ่านมาฉีจงใช้วัยของซูซานมาตลอดเลยหรอชีบอกว่าร่วมงานกันมา5 ปีแล้วแต่เรื่องส่วนตัวนางไม่รู้เช่นไม่รู้ว่าเฟยหรันมีเมียที่สวยและเก่งแบบนี้นางเอกถามเลยว่าวันที่8ทำ OT กับเฟยหรันอยู่ละสิชีบอกว่าใช่คุยเรื่องวัยในงานเลี้ยงกันอยู่เฟยหรันกลับมาได้ยินพอดีก็เลยรีบไล่ซูซานไปนางเอกไม่สนใจเฟยหรันกลับบ้านเลยเช่นกันเฟยหรันทำหน้าหงุดหงิดคิดว่านางเอกจะสืบเรื่องตัวเองงั้นหรอพระเอกอยากได้ข้อมูลงานวิจัยยาขยายหลอดเลือดมาดูแต่ไม่มีใครรู้ว่าข้อมูลพวกนี้อยู่ไหนพระเอกส่งบัตรของพนักงานที่ชื่อเฉาจงนักวิจัยให้เหล่ามาบอกคนนี้แหละที่เอายามาส่งให้ย่าบ่อยๆบอกให้เริ่มสืบจากคนนี้แล้วคืนนี้ตัวเองก็นัดกับเฒ่าแก่ลั่วของจื่อจินคลับไว้แล้วก่อนจะรับสายนางเอกรับนัดคืนนี้เหล่าเมารีบเจือกมาแอบฟังบอกนี่เล่นกับไฟเลยนะเนี่ยมันก็แซวทุกดอกพระเอกถามนางเอกว่านัดมาทำไมนางเอกบอกว่านางไม่ติดกันแล้วละสิเพราะนางเอกรู้ทันว่าพระเอกนั่นแหละที่แกล้งมาฉกกระเป๋านางเมื่อวานนางเอกคือจำกลิ่นบนตัวได้เดินมาพูดข้างๆหูด้วยจ้าแต่นางเอกไม่แจ้งความเพราะที่จริงต้องขอบคุณพระเอกที่ตั้งใจมาช่วยพระเอกบอกว่านางเอกเคยช่วยตัวเองครั้งหนึ่งตัวเองก็เลยช่วยกลับแต่นางเอกก็ยังรู้ทันว่าพระเอกอยากเล่นงานสกุลเจ้าเพราะเป็นศัตรูกันแต่นางเอกไม่ร่วมมือกับคนที่มีเรื่องปิดบังอยู่พระเอกบอกว่าสถานการณ์นางเอกตอนนี้อันตรายมากถ้าร่วมมือกันก็เท่ากับรับประกันได้อีกชั้นพอดีคืนนั้นซูซานก็มาที่คลับนางเอกลุกเดินตามไปเพราะอยากได้ผมนางไปเทสกับเส้นผมที่นางเก็บได้แต่ยังไม่ทันจะเอื้อมถึงก็โดนพิธีกรบนเวทีลากมาร้องเพลงเพราะถึงช่วงให้แขกมาร้องเพลงพอดีนางเอกขึ้นไปร้องเพลงได้เพราะมากแถมยังความหมายดีพระเอกมองแล้วแอบอึ้งก่อนจะมองเวลาแล้วก็ลุกออกไปนางเอกลงมาเจอซูซานเข้ามาทักซึ่งนางเอกก็คิดว่าจะตามเบาะแสจากชีต่อพระเอกไปเจอเฒ่าแก่ลั่วเอาเงินสดมาให้บอกให้ช่วยตามหาคนคนหนึ่งให้หน่อยเฒ่าแก่ลั่วตาวาวบอกเงินมาจำเนี่ยไม่คืนนะถ้าหาคนไม่เจอฝ่ายนางเอกก็สะกดรอยตามซูซานไปชีสั่งลูกน้องว่าถ้าไม่จัดการยายแก่นั่นนางก็คงไม่ได้ขึ้นไปนั่งแทนหรอกนะแล้วลุกเดินออกไปนางเอกที่ตามมาก็คิดว่าเฟยหรันคงอยู่ที่นี่เหมือนกันสินะฝ่ายพระเอกบอกเฒ่าแก่ลั่วว่าอยากตามหาคนอีกคนแต่ไม่มีรูปหรือข้อมูลใดๆนอกจากจดหมายจากบ้านเด็กกำพร้าเมื่อ10 ปีก่อนคนนี้คือผู้มีพระคุณของตัวเองนางเอกแอบตามซูซานที่เดินเข้าห้องหนึ่งไปปรากฏว่าซูซานเข้ามาหาเฒ่าแก่ลั่วเอาผิดคาดนางเอกโดนจับได้ว่าแอบถ่ายจากหน้าประตูกำลังจะโดนเฒ่าแก่ลั่วเอาเรื่องอยู่แล้วนางเอกเล่นละครว่ามาตามหาพระเอกที่นี่ด้วยความหึงพระเอกอึ้งแต่ก็เล่นละครตามน้ำจนกระทั่งคนของเฒ่าแก่ลั่วพาทั้งคู่มาส่งบ้านนางเอกพยายามจะหนีกลับแต่พระเอกบอกว่าคนของเฒ่าแก่ลั่วยังตามดูอยู่เดี๋ยวก็โดนจับโป๊ะนางเอกเลยโดนพระเอกอบไหล่พาเข้าบ้านไปบอกต้องแสดงให้ครบชุดพระเอกยื่นชาให้นางเอกในบ้านแต่ชีทำหน้านิ่งถามว่าจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่พระเอกบอกว่าตอนนี้เรื่องมันใหญ่กว่านั้นไปแล้วเพราะนางเอกมาทำเป็นคนรักกับพระเอกในคลับถามว่ามาตามจับชู้ของสามีใช่ไหมนางเอกถอนหายใจไม่ยอมตอบพระเอกพูดต่อว่านางเอกไม่เห็นจะเหมือนคุณนายรวยๆที่ทำเป็นมองไม่เห็นว่าสามีมีชู้เลยนะนางเอกส่วนว่านางไม่สนใจหรอกว่าสามีจะไปมีผู้หญิงที่ไหนที่นางสนใจคือเรื่องรถชนที่เกิดขึ้นพระเอกจับได้ว่านางเอกสงสัยว่าจะมีเบื้องหลังบอกตัวเองช่วยได้แต่ก็เล่นละครว่าปวดหัวมากปวดจนต้องเอนหลังนอนนางเอกก็จิกเลยว่าเล่นละครให้มันน้อยๆหน่อยแต่พระเอกไม่ยอมเลิกถามหายาแก้ปวดนางเอกก็เลยควักออกมาให้จากกระเป๋าเม็ดนึงพระเอกรับไว้แล้วแอบเก็บใส่กระเป๋าเสื้อไม่ยอมกินนางเอกยื่นแก้วน้ำให้พระเอกก็ลุกขึ้นมาพอดีจนทั้งคู่มีช็อตใกล้ชิดนางเอกจะหนีกลับพระเอกก็ดึงมือไว้บอกว่าที่จริงเรามีเป้าหมายเดียวกันอยากสืบเรื่องเดียวกันนางเอกถามว่าความจริงที่ว่ามันเกี่ยวกับสกุลเจ้าใช่ปะแต่ตอนนี้นางเป็นคนที่แต่งงานแล้วไม่สะดวกร่วมมือด้วยแล้วเดินจากไปเลย
วันต่อมาที่โต๊ะกินข้าวคุณนายเจ้ากับไปเวยหาเรื่องจิกกัดนางเอกเรื่องกลับดึกนางเอกส่วนว่านางเป็นคนมีเสรีภาพถ้าไม่ชอบก็ให้เฟยหลันหย่ากับนางก็ได้เฟยหลันรีบห้ามทันทีส่วนชิงเหยียนก็เข้าข้างนางเอกจนคุณนายเจ้าโมโหปึงปังออกไปเฟยหลันพยายามเอาใจนางเอกแต่นางเอกไม่สนพูดกับชิงเหยียนคนเดียวแล้วเดินขึ้นห้องพระเอกเอายาไปให้เหล่าเมาเช็คผลคือมันเป็นยาขยายหลอดเลือดจริงแต่ส่วนผสมสำคัญหลายอย่างไม่เหมือนยาของยาพระเอกเรื่องนี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเจ้าฉีจงอยู่เบื้องหลังดังนั้นถ้าจะพิสูจน์ก็มีแต่ต้องเอาบันทึกการทดลองทำยาช่วงนั้นมาให้ได้พระเอกน่าเครียดคิดหนักว่าจะให้นางเอกมาร่วมมือกันยังไงดีส่วนนางเอกอยู่ที่บ้านก็เปิดประตูห้องน้ำเข้าไปตอนที่เฟยหลันกำลังแช่อ่างอยู่ตอนแรกเฟยหลันตกใจแต่ก็ทำเป็นชวนนางเอกมาลงอ่างด้วยกันนางเอกจับหัวเฟยหลันกดน้ำถามว่าเอาเรื่องของนางไปบอกชู้มาใช่ไหมถ้ายอมก็บอกนางดีๆจะยอมหย่าให้หลังได้กองทุนเฟยหลันไม่สนบอกรักนางเอกมากจริงๆถึงนางจะป่วยยังไงก็จะอยู่ด้วยไม่มีทางหย่าหรอกนางเอกได้แต่ตีไหล่บ่นว่าเฟยหลันนี้มันเจ้าชู้จริงๆพอนางเอกออกไปแล้วเฟยหลันก็โทรหาใครบางคนด่าว่าทำไมไม่ระวังตัวจะให้คนอื่นรู้เรื่อง SNT5 ไม่ได้เด็ดขาดโดยที่นางเอกกำลังแอบฟังอยู่ก็เลยรู้ว่ายานี้ต้องมีเอี่ยวกับเหตุรถชนของนางแน่นางเอกฝันว่าเคยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องการทดลองยา SNT5 ตอนนั้นพ่อโมโหบอกเตือนแม่แล้วไงว่าอย่าไปร่วมมือกับเจ้าฉีจงส่วนแม่ก็เถียงว่าเชื่อมั่นในยาตัวเองนางเอกตื่นมาตอนเช้าคิดเลยว่าจุดที่น่าสงสัยคือที่บ้านเฟยหลันยังไปหาชู้ผมแดงเหมือนเดิมบ่นว่านางเอกอย่างกับคนโรคจิตสนใจชู้มากกว่าตัวเองแถมยังเอาเงินมาล่อสาวผมแดงถามว่านางเอกให้เงื่อนไขอะไรแต่เฟยหลันบอกว่าจะไม่ให้สืบมาถึงตัวนางแน่นิสัยนางเอกเปลี่ยนไปหลังวันที่เกิดรถชนนั่นแหละแล้วก็บอกไม่อยากพูดเรื่องนางเอกแล้วตอนนั้นนางเอกอยู่กับพ่อที่รีสอร์ทที่พ่อไปพักบ่อยๆไปถามเรื่อง SNT5 เพราะคิดว่าเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับแม่พ่อถอนหายใจบอกเรื่องมันผ่านมานานแล้วแต่การตายของแม่ก็เกี่ยวกับยานี้ตอนเด็กๆนางเอกก็ได้รับผลกระทบหนักมากนางเอกบอกว่าหลังรถชนก็ได้ยินชื่อยานี้บ่อยจนสงสัยว่ายานี้มันต้องมีเอี่ยวอะไรสักอย่างพอเล่าว่าตอนนั้นแม่ร่วมมือกับฉีจงกรุ๊ปวิจัยยารักษาโรคเส้นประสาทสมองหรือ SNT5 ตอนนั้นวิจัยเป็น10 ปีพ่อไม่เห็นด้วยอยากให้แม่ที่เป็นหัวหน้าโปรเจกต์ถอนตัวบอกจะรับผิดชอบที่ฉีจ้งขาดทุนให้แต่แม่ไม่ยอมแพ้สุดท้ายเกิดปัญหาทางคลินิกแม่ทนไม่ได้ที่โดนโจมตีจนฆ่าตัวตายในห้องแลบตอนนั้นยาได้ผลดีแต่ต้นทุนสูงเวอร์พอแม่ปรับสูตรก็เกิดมีคนตายขึ้นมานางเอกงงถามว่าถ้างั้นทำไมชิงเหยียนถึงอยากรื้อโปรเจกต์นี้อีกล่ะพ่อแค่หัวเราะบอกตอนแม่เกิดเรื่องก็โทษแม่ทั้งหมดลอยตัวเหนือปัญหาไม่รู้ว่าตอนนั้นเจ้าฉีจงพูดยังไงแม่ถึงหลงกลได้นอกจากจะรู้เรื่องแม่นางเอกดีแล้วผลงานวิจัยยาทั้งหมดก็อยู่ที่ฉีจ้งกรุ๊ปนั่นแหละนางเอกฟังแล้วให้พ่อพักผ่อนก่อนกลับพ่อยังบอกว่าหมี่เซี่ยก็เพิ่งมาเยี่ยมผู้จัดการที่นี่เหมือนเป็นสายของใครบางคนแกล้งทำเป็นมาทักนางเอกบอกว่าเป็นรักแรกนางเอกเหล่แล้วก็บอกจำไม่ได้ผู้จัดการพยายามเปิดรูปให้ดูบอกตอนนั้นนางเอกเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกแล้วก็เจอกันที่นี่จนได้คบกันแต่สุดท้ายความรักไม่อาจต้านทานอำนาจเพราะตัวเองคบกับดอกฟ้าพูดจาเป็นตุเป็นตะจนนางเอกคิดจะถามถึงอดีตตัวเองผู้จัดการก็เอาเหล้าแรงที่สุดของที่นี่มาให้ทั้งที่นางเอกเมาง่ายแต่มันก็พยายามล่อหลอกให้นางเอกดื่มอีกด้านหนึ่งก็มีคนแอบดูนางเอกแล้วโทรศัพท์รายงานใครบางคนนางเอกเมาจนโดนพาเข้าห้องอีตาผู้จัดการนี่มันคิดไม่ซื่อกะจะเคลมนางเอกทั้งหมดที่พูดคือหลอกลวงทั้งนั้นแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรก็โดนนางเอกซัดสมอบนางเอกก็คือรู้ทันแถมยังคอแข็งกว่าเมื่อก่อนด้วยโอ๊ยนางเอกประสบอุบัติเหตุหรือว่าเปลี่ยนคนมาวะเนี่ยนางเอกขู่ว่าจะแจ้งความผู้จัดการเลยบอกว่ามีคนชื่อเอ็มส่งข้อความมาแบล็กเมย์เรื่องที่มันยักยอกเงินสั่งให้ทำแบบนี้แล้วก็ถ่ายรูปส่วนตัวนางเอกถึงจะเติมเงินให้นางเอกขอมือถือมันมาดูในนั้นเขียนว่าถ้าทำได้จะให้อีก3 ล้านอีตาผู้จัดการฉวยจังหวะนางเอกเผลอจะทำร้ายแต่พระเอกเอาตัวมาบังไว้แทนนางเอกรู้ตัวเลยฟาดมันทีเดียวสลบเหมือดส่วนพระเอกหันมามองนางเอกด้วยความเป็นห่วงบอกนางไม่เป็นไรก็ดีแล้วพระเอกถอดเสื้อให้นางเอกช่วยทำแผลให้งานดีอีกแล้วแกนางเอกเห็นพระเอกมีแผลที่หลังแต่ไม่บ่นเลยก็พูดว่าพระเอกอดทนเกินตอนที่เจอกันครั้งแรกถึงจะไม่ได้รู้สึกว่าพระเอกเป็นคนเลวแต่เหมือนพระเอกมีความลับมากเกินไปดูไม่ค่อยจริงใจพระเอกขำถามว่าสภาพตอนนี้ยังจริงใจไม่พอหรอแล้วก็เล่าว่าพ่อแม่ตายไวเลยอยู่กับย่ามาตั้งแต่เล็กย่าป่วยตอนอยู่ม.ต้นพระเอกตั้งใจดรอปเรียนมาทำงานหาเงินค่ารักษาแต่ว่าย่าไม่ยอมยืนยันให้พระเอกเรียนต่อนางเอกฟังแล้วบอกว่าที่แท้พระเอกก็เสียคนสำคัญไปเช่นกันพระเอกเล่าต่อว่าย่าไปเข้าโครงการทดสอบยาทางคลินิกของฉีจงตอนแรกก็ดีๆแต่จู่ๆก็ป่วยหนักกว่าเดิมแล้วไม่นานก็จากไปนางเอกบอกมินาล่ะพระเอกเลยเป็นศัตรูกับฉีจงถามว่าหรือยาของฉีจงจะมี
ปัญหาพระเอกบอกว่าฉีจงต้องเปลี่ยนยากลางคันแน่แต่ตอนเนี้ยหาเจอแค่ตัวอย่างยาเท่านั้นหาข้อมูลการวิจัย15ปีก่อนไม่เจอนางเอกบอกว่าอาจจะอยู่ที่สกุลเจ้าแล้วถามว่าอยากร่วมมือกับนางเรื่องนี้งั้นสิถ้าบอกให้เร็วกว่านี้นางอาจจะยอมให้หลอกใช้ก็ได้แต่ตอนนี้นางก็ต้องการใช้ประโยชน์จากพระเอกเช่นกันพระเอกรู้ทันว่านางอยากหาตัวคนที่ทำร้ายนางเอกรับว่าใช่ชมว่าคุยกับคนฉลาดนี่ไม่ต้องพูดเยอะดีนะนางเอกอยากรู้ความจริงไวๆจะได้หย่าจนพระเอกถามว่านางเอกคือสะใภ้สกุลเจ้าแสนดีที่สุดจะอดทนจริงอะนางเอกหัวเราะเบาๆว่าถ้าอยากรู้จักใครสักคนก็ต้องเข้าถึงด้วยตัวเองก่อนจะยื่นมือให้จับในฐานะที่ร่วมมือกันอย่างเป็นทางการพระเอกกลับดึงมือนางเอกมาใกล้ๆแล้วบอกยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะตอนนั้นสาวผมแดงคนหนึ่งกำลังรายงานพ่อว่ามีผู้จัดการลวนลามลูกค้าจนโดนจับไปแล้วพอวางสายสาวคนนี้ก็คิดในใจว่านางประเมินนางเอกต่ำไปจริงๆอ้าวนี่มันหมี่เสี่ยน้องสาวคนละสายเลือดของนางเอกนี่นาอย่าบอกนะว่านางคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือน่าสงสัยไปหมดทุกคนเลยอะระแวงสุดเฟยรันพานางเอกมาที่สนามม้าของสมาคมทำท่าเหมือนรักนางเอกมากบอกว่าพามาที่เคยมาบ่อยๆแต่นางเอกปัดมือมันทิ้งบอกถ้าไม่ใช่ว่าหมี่เสี่ยจะมานางก็ไม่มาหรอกถึงรื้อฟื้นความทรงจำได้นางก็จะอย่าอยู่ดีพระเอกเพิ่งขี่ม้าเสร็จมีสาวๆรุ่นน้าอามาจีบให้ลูกหลานตัวเองกันตรึมเฟยรันพานางเอกมางานเลี้ยงมาเจอผอ.เจิ้งผู้อำนวยการโรงพยาบาลแต่นางเอกเซ็งเลยออกไปเดินเล่นพระเอกเห็นก็แอบตามไปด้วยเฟยรันเห็นนางเอกไปแล้วก็กระซิบบอกผอ.เจิ้งว่าจะหาโอกาสให้อยู่กับนางเอกตามลำพังให้ได้แกเอาเมียมาขายแลกกับคอนเนคชันเนี่ยนะนางเอกได้ยินพวกป้านินทาระยะเผาขนบอกนางเอกนะเคยขี้ขลาดกลัวคนขนาดไหนว่าเฟยหรันอยากเกาะแข้งเกาะขาคนอื่นจะได้โดดเด่นกว่าพี่ชายบ้างนางเอกอมยิ้มเดินมากลางวงเลยจ้ะบอกนางความจำเสื่อมไหนช่วยเล่าทวนความจำให้ฟังอีกทีสิตรงมากจนพวกป้าหน้ามานหลบใส่ตากันหมดเฟยหรันกำลังคุยกับผอ.เจ้ากับเมียชมว่าพระเอกทั้งเก่งทั้งมีความสามารถวันนี้จะมาเป็นไรเดอร์คนขี่ม้าของฉีจงกรุ๊ปด้วยตอนนั้นเองจู่ๆนางเอกก็ขี่ม้าอยู่ในสนามแบบเท่โคตรจนผอ.เจ้าตาค้างเมียถึงกับไม่พอใจนางเอกขี่ม้ามาหน้าพระเอกกับทุกคนมองนิ่งๆบอกนางชอบม้าตัวนี้จะเป็นไรเดอร์แข่งวันนี้แทนเองพระเอกก็อมยิ้มหลีกทางให้ตอนนั้นหมี่เซี่ยก็เดินเข้ามาทักว่าไม่เจอพี่สาวนานเลยนะนางเอกหันไปมองหน้าแล้วกอดหมี่เซี่ยเบาๆน้องมาทั้งผมแดงอมส้มแถมยังใส่น้ำหอมกลิ่นที่นางเอกจำได้ว่าเป็นของชู้มันยังไงก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่เจอกันหลังเหตุรถชนแล้วระหว่างนั้นก็มีใครไม่รู้เอาอะไรบางอย่างไปให้ม้าดมเหมือนวางยาพระเอกไปจูงม้ามาให้หมี่เซี่ยก็ลูบหน้าม้าทักว่าไม่เคยรู้เลยว่านางเอกขี่ม้าเป็นนางเอกบอกว่าเรียนทั้งขี่ม้าทั้งต่อยมวยตอนไปเรียนเมืองนอกพระเอกเตือนว่าวันนี้ม้าอ่อนแอให้นางเอกระวังหน่อยพอนางเอกขี่ม้าออกไปแล้วหมี่เซี่ยก็คิดในใจว่านางเอกทำเป็นแกล้งอ่อนแอแต่ตอนนี้เลิกแกล้งแล้วละสินางเอกขี่ม้าข้ามสิ่งกีดขวางยังสวยงามแต่จู่ๆม้าก็ดิดจนนางเอกตกลงมาข้อเท้าพลิกทุกคนวิ่งมาดูเฟยหรันพยายามจะอุ้มแต่มันอุ้มไม่ไหวสุดท้ายพระเอกเป็นคนอุ้มนางเอกตัวลอยแล้วก็พานางเอกไปพักที่ห้องพอสองหนุ่มไปตามหมอนางเอกที่อยู่กับหมี่เซี่ย2 คนก็ถามว่าเคยได้ยินข่าวเฟยหรันมีสาวอื่นมั้งไหมก่อนที่จะความจำเสื่อมนางเคยเล่าอะไรให้น้องฟังเปล่าแต่หมี่เซี่ยทำท่าลอกแรกบอกว่าไม่รู้เรื่องนางเอกพูดเรื่องเจอสาวผมแดงเหมือนน้องแต่หมี่เซี่ยบอกว่าสีผมนี้กำลังฮิตเลยตอนนี้อวยว่านางเอกทั้งสวยทั้งมีออร่าเฟยหรันจะไปกล้านอกใจได้ยังไงแต่สายตาน้องคือแปลกสุดๆแล้วยังพูดว่าเพราะนางเอกความจำเสื่อมถ้าจำได้ก็ต้องกลับไปหวันซึ่งก็เฟยหรันแน่ๆนางเอกอมยิ้มรูปผมหมี่เซี่ยบอกมีน้องสาวนี่มันดีจริงๆเฟยหรันเข้ามาพร้อมผอ.เจิ้งบอกผอ.เจิ้งเป็นหมอให้ช่วยมาดูอาการนางเอกให้แล้วก็ลากหมี่เซี่ยออกมาทันทีเฟยหรันยิ้มให้หมี่เซี่ยแปลกๆเหมือนรู้กันแต่หมี่เซี่ยสะบัดหน้าหนีไปพระเอกยังยืนรออยู่ถามถึงอาการนางเอกเฟยหรันก็หาเรื่องทันทีว่าพระเอกคิดอะไรเกินเลยกับเมียตัวเองเปล่าคราวก่อนก็ไปส่งนางเอกถึงบ้านพระเอกน่าเครียดอธิบายชัดเจนมากบอกครั้งก่อนแค่บังเอิญแต่ครั้งนี้นางเอกขี่ม้าตัวเองก็ต้องรับผิดชอบสิเฟยหรันยังพยายามห้ามไม่ให้พระเอกเข้าไปดูเมียผอ.เจ้าก็เดินหน้าตึงตามมาอีกคนแล้วทำท่าโมโหจนผอ.เจิ้งที่กำลังพยายามจีบนางเอกเนียนๆรีบลุกหนีไปตอนนั้นนางเอกรีบเอาตลับแป้งที่หมี่เซี่ยจับพร้อมผมที่นางแอบเก็บตะกี้ใส่ซองเอาไว้แล้วค่อยๆเดินกระเพลกออกมาเฟยหรันรีบเข้าไปประคองแต่ตอนที่เดินผ่านพระเอกนางเอกก็แอบส่งตลับแป้งกับของใส่มือพระเอกไปเนียนๆ2 คนนี้เขารู้กันก่อนแล้ว
หมีเซี่ยมานั่งดื่มกับเฟยหลันถามว่าแผนที่วางไว้แน่ใจนะว่าจะเวิร์กเฟยหลันอมยิ้มเจ้าเล่ห์บอกจุดไฟไว้แล้วรอวันระเบิดเท่านั้นแหละหมีเซี่ยยังสงสัยว่านางเอกตกจากหลังม้าทำไมบาดเจ็บแค่นิดเดียวแต่เฟยหลันรีบห้ามว่าอย่าทำอะไรนางเอกก่อนตัวเองจะได้มรดกหมีเซี่ยบอกถึงนางจะไม่ทำแต่เมียผอ.เจิ้งทำแน่นางเอกไปหาหมอบอกว่าตอนรถชนมีเลือดออกในสมองเล็กน้อยและอาจไปกดทับเส้นประสาทก็เลยทำให้ความทรงจำเสื่อมไปบ้างแต่ทางที่ดีที่สุดก็ไม่ต้องผ่าตัดเพราะมีไซด์เอฟเฟกต์แค่รอให้เลือดซึมหายไปส่วนความทรงจำจะกลับมาหรือไม่ก็ได้แล้วแต่คนหมอบอกการกระตุ้นอาจทำให้รื้อฟื้นความทรงจำได้บางส่วนและการที่นางเอกเปลี่ยนไปมากทำอะไรได้หลายอย่างเป็นเพราะนางเอกฉลาด IQ สูงมีความสามารถในการเรียนรู้อาจจะเป็นสิ่งที่นางเอกเคยเรียนรู้มาแล้วก็ได้นางเอกถามว่าที่นางขี่ม้าเป็นทำไมคนในครอบครัวไม่มีใครรู้หมอบอกว่าเพราะประสบการณ์ในวัยเด็กทำให้มีบุคลิกเก็บตัวและอ่อนไหวไม่ยอมแสดงความสามารถก่อนหน้านี้นางเอกน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยบอกเคสนางเอกค่อนข้างพิเศษอย่าใจร้อนค่อยๆรักษาตัวแล้วให้มาหาหมอตามนัดชิงเหยียนได้รับรายงานเรื่องทุกอย่างก็หงุดหงิดมากถามว่านางเอกเป็นอะไรไหมลูกน้องบอกว่านางเอกแค่ข้อเท้าแพลงกลับบ้านไปแล้วชิงเหยียนรู้ด้วยว่าเฟยหลันมันทำแบบนี้เพราะอยากได้ดีลกับผอ.เจิ้งเอายาเข้าโรงพยาบาลอยากได้ส่วนต่าง10 ล้านเท่านั้นลูกน้องรายงานว่าเฟยหลันมันติดหนี้พนัน30 ล้านเลยอยากหาเงินไปโปะชิงเหยียนก็ด่าอีกรอบว่าเฟยหลันเป็นคนไร้ประโยชน์ก่อนจะทำหน้าตาเจ้าเล่ห์เอาบ้านนี้ไว้ใจไม่ได้สักคนนางเอกเดินคุยโทรศัพท์กับพระเอกว่าเพิ่งหาหมอเสร็จจู่ๆเมียผอ.เจิงก็พาลูกน้องมาหาเรื่องแถมยังตบนางเอกไปทีนึงพระเอกได้ยินจากในโทรศัพท์ก็รีบลุกออกจากบ้านทันทีส่วนนางเอกก็ฟาดพวกลูกน้องเมียผอ.ซะเละเมียผอ.ด่านางเอกว่ามายั่วผัวนางจนท้องนางเอกขำว่าเอาหลักฐานมาจากไสเมียก็เลยเอารูปมาให้ดูบอกรถนี้ผัวเป็นคนซื้อแต่นางเอกบอกว่ารูปแบบจริงแต่คนในรูปแบบไม่ใช่มีไฟต้นฉบับปะล่าบอกถ้านางพิสูจน์ได้ว่าไม่ใช่เมียผอ.จะชดใช้ที่ตบนางไหมวันนั้นเฟยหลันเป็นคนขับรถคันนี้แล้วนางเอกก็กำลังสืบว่าเฟยหลันนอกใจกับใครอยู่เมียผอ.เจิงชักจะสะอึกพอนางเอกถามว่าอยากรู้ความจริงหรือแค่อยากหาคนระบายอารมณ์ชีก็เลยควักมือถือมาให้บอกคนชื่อเอ็มเป็นคนส่งเมลมาบอกนางเอกเปิดให้ดูว่าตรงคอมันมีรอยตัดต่อเห็นนี่มันภาพโคตรปลอมแล้วสองคนนี้ก็ไปนั่งคุยกันในรถนางเอกถามว่าเฟยหลันเป็นคนพานางมาเจอใช่ไหมตอนแรกเมียผอ.เจิ้งยังระแวงคิดว่านางเอกเป็นเมียน้อยแต่นางเอกบอกว่าวันนั้นผอ.เจิ้งพูดกับนางแปลกๆเหมือนเคยเจอกันมาก่อนแล้วท้าให้ไปตรวจการตั้งท้องพิสูจน์ที่โรงพยาบาลก็ได้แล้วบอกวันที่8 เดือนก่อนนางถูกรถชนตอนเข้าโรงพยาบาลนางเห็นผอ.เจิ้งกำลังแอดมิดที่แผนกสูตินรีเวชเหมือนกันจนเมียผอ.เจิ้งเชื่อแล้วนางเอกบอกว่านางก็ถูกผัวนอกใจมีคนส่งข้อความมาให้เช่นกันแต่นางคิดว่านี่เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจเท่านั้นเฟยหลันกับผอ.เจิ้งอาจจะร่วมมือกันใส่ร้ายนางเอกก็ได้ผู้หญิงอย่างเราต้องสามัคคีสืบหาความจริงสินางให้เบาะแสไปแล้วเมียผอ.คงไปสืบต่อเองได้แน่ๆแล้วนางเอกก็ลงจากรถไปเลยฉันละชอบที่นางเอกมีสติแล้วก็ฉลาดมากใจเย็นเวอร์พระเอกวิ่งมาหานางเอกท่าทางเป็นห่วงรีบถามว่าเป็นไรไหมจนนางเอกอมยิ้มว่าเป็นห่วงพันธมิตรอย่างนางมากหรอพระเอกลึกลักแล้วหนึ่งนี่แอบชอบเขาแล้วล่ะสิแล้วพระเอกก็เอาผลตรวจสอบมาให้ดูลายนิ้วมือของหมี่เซี่ยมีผงที่ทำให้ม้าคลั่งได้แสดงว่านางเป็นคนวางยาม้าคนชื่อเอ็มนี่ก็คอยยุยงอยู่เบื้องหลังนางเอกยิ้มเย็นพูดว่าเฟยหลันมีกลิ่นน้ำหอมของหมี่เซี่ยติดตัวหมี่เซี่ยก็ยังบริหารธุรกิจรีสอร์ทพระเอกคิดว่าเอ็มมันจะเป็นใครได้พระเอกฟังแล้วใส่หน้าบอกคนรวยนี่ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเลยนางเอกยิ่งหัวเราะบอกว่าชิงเหยียนกับเฟยหลันต่อสู้แย่งชิงกันอย่างดุเดือดนับประสาอะไรกับน้องสาวแท้ๆของนางพระเอกถามว่าทำไมอยากฆ่านางเอกนางเอกบอกว่าคงเป็นความรักและผลประโยชน์ก่อนยื่นซองใส่ผมสีแดงที่เคยเก็บได้ให้พระเอกบอกอยากยืนยันอีกครั้งว่าหมี่เซี่ยคือคนทำทั้งหมดจริงไหมเฟยหลันโทรหาหมี่เซี่ยพยายามนัดเจอกันที่โรงแรมบอกว่าไม่สนเรื่องนางเอกจะโดนทำร้ายไหมแต่สนใจเรื่องเซ็นสัญญากับผอ.เจิ้งมากกว่าหมี่เซี่ยโวยเพราะนางสนแค่เรื่องนางเอกบาดเจ็บไหมหรือเปล่าเหมือนกันพอดีผอ.เจิ้งมาตามนัดเฟยหลันก็เลยรีบวางแล้วหันไปประจบเอาใจผอ.แต่ผอ.มาด่ายับไม่เซ็นสัญญาอะไรด้วยทั้งนั้นเพราะเรื่องที่เฟยหลันมันก่อไว้ตอนนี้เมียจับได้ว่ามีชู้จะขอหย่าถ้าตัวเองไม่เหลือสินสมรสจะเอาเรื่องเฟยหลันแน่ส่วนหมี่เซี่ยได้ดอกไม้กับจดหมายจากเฟยหลันนัดไปที่โรงแรมแต่ดันเจอผู้ชายหวังเคลมนางหมี่เซี่ยเลยตามมาเอาเรื่องกับเฟยหลันที่คลับเฟยหลันงงว่าตัวเองไม่ได้นัดซะหน่อยทางนี้ก็เซ็นสัญญาไม่ได้เหมือนกันทั้งสองคนหงุดหงิดวันนี้มันเรื่องอะไรเนี่ย
นางเอกมาดื่มกับพระเอกที่บ้านท่าทางเซ็งแล้วว่าผอ.เจิ้งมาขอโทษที่เข้าใจนางผิดไปบอกตอนนี้ไม่ต้องการอะไรนอกจากอยากให้อดีตผัวเหลือแต่ตัวถามว่าอยากให้ชดเชยอะไรไหมนางเอกบอกนางไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแค่ไม่อยากถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือพระเอกฟังแล้วถามว่านางเอกไม่พอใจกับละครที่เมียผอ.เจิ้งเตรียมไว้ให้หรอนางเอกถอนหายใจบอกว่าไม่เคยคิดว่าการแก้แค้นจะลบความเจ็บปวดได้พระเอกแอบยิ้มบอกบางทีก็มองนางเอกไม่ออกเลยการกระทำเหมือนจะดุดันแต่ใจแม่พระนางเอกบอกว่าครอบครัวและการแต่งงานควรมีความหมายเหมือนความรักสิแต่ตั้งแต่รถชนนางเอกก็เห็นแต่ความวุ่นวายแก้แค้นวางแผนนี่ไม่ใช่ชีวิตที่นางต้องการถึงสุดท้ายจะต้องอยู่คนเดียวก็จะไม่มีวันยอมให้การแต่งงานจอมปลอมนี้พระเอกปลอบว่าจะอยู่คนเดียวได้ไงยังมีพันธมิตรอย่างตัวเองอยู่นะนางเอกบอกนางอยากหย่าให้เร็วที่สุดถามกลับว่าเรื่องพระเอกล่ะอยากให้นางช่วยยังไงบ้างพระเอกบอกว่าก่อนจะถึงจุดนั้นมันมีจุดหนึ่งที่แปลกคือเส้นผมจากโรงแรมที่นางเอกเก็บมามันเป็นผมปลอมไม่ตรงกับผมหมี่เซี่ยแสดงว่ายังมีผู้หญิงผมแดงอีกคนและน่าจะเป็นคนที่ทำให้เกิดรถชนด้วยเฟยหลันมาทำงานแต่เจอพวกมาเฟียมาทวงหนี้30 ล้านถึงบริษัทบอกว่าจะมานั่งนอนรออยู่ที่นี่แหละจนเฟยหลันหงุดหงิดพวกมาเฟียขู่ว่าจะเอาเรื่องไปปูดกับสกุลเจ้าเฟยหลันเล่งอบอกขอเวลา3 วันจะคืนเงินต้นทบดอกให้บอกเมียตัวเองก็มีเงินนะตอนนั้นพระเอกเดินผ่านมาได้ยินเข้าก็ทำหน้าเครียดมากเฟยหลันมาขอเงินแม่แต่ก็โดนแม่ด่าบอกถ้าชิงเหยียนรู้เรื่องต้องเอามันถึงตายบอกให้2 ผัวเมียไปจัดการกันเองเลยนางเอกนั่งฟังเงียบๆแต่ส่งแชทคุยกับพระเอกอยู่พระเอกเตือนเรื่องเฟยหลันคิดจะหลอกใช้นางเอกอีกแล้วคุณนายเจ้าก็ลุกมาหาเรื่องว่านางเอกเป็นเมียหรือเปล่าทำไมไม่ช่วยผัวเอาเงิน100 ล้านจากกองทุนของแม่นางออกมาสินางเอกหน้านิ่งส่วนว่านี่พนันไม่นับเป็นหนี้ร่วมของคู่สมรสนี่คือกฎหมายเบื้องต้นเฟยหลันรีบเข้ามาปรามแม่เพราะอีก3 วันนางเอกก็จะอายุ27แล้วกำลังจะได้มรดกนั้นมามันคิดไว้หมดแล้วแม่รีบไปด้วยบอกอีก3 วันก็เอาเงินไปช่วยใช้หนี้นางเอกหันมาจ้องหน้าพูดใส่หน้าแม่ว่าปกติแทบอยากไล่นางออกจากบ้านยังคิดจะให้นางเอามรดกมาช่วยใช้หนี้หรอเฮ้อฝันไปเถอะนางร่างข้อตกลงหย่าร้างเสร็จแล้วเฟยหลันจะไม่ได้เงินสักกระแดงเดียวทำเอาคุณนายเจ้าแทบช็อกเกือบเป็นลมเหล่าเมากับพระเอกดูรายงานแล้วบอกว่าเฟยหลันก่อเรื่องใหญ่ไม่รู้จะเดือดร้อนมาถึงนางเอกไหมเนี่ยพระเอกได้ยินก็หันขวับทันทีบอกไม่สนสกุลเจ้าแต่จะไม่ให้นางเอกบาดเจ็บจนเหล่าเมาถามว่าถล่ำลึกไปป่ะไอ้น้องมันรู้ทันพระเอกอึ้งไปแป๊บบอกถ้าเป็นเองตกอยู่ในอันตรายพี่ก็ช่วยจนมันรีบยิ้มแห้งๆบอกไม่ต้องแล้วก็บอกงานที่พระเอกสั่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครบกำหนด3 วันเฟยหลันโดนพวกมาเฟียจับตัวมาขู่จนมันยิ่งลนลานส่วนนางเอกไปสำนักงานกฎหมายอ่านรายละเอียดเรื่องการรับมรดกอยู่เฟยหลันโทรมาเล่นละครว่ากำลังถูกทำร้ายให้นางเอาเงินมาให้ด่วนนางเอกกรอกตาบอกรอแป๊บพอนางเอกโผล่มาจริงๆเฟยหลันที่กระดิกเท้าสั่งข้าวมากินสบายใจก็เล่นละครต่อนางเอกเซ็งแต่ก็ยื่นข้อตกลงอย่าให้บอกเซ็นก่อนแล้วนางจะช่วยเฟยหลันรีบลากมาถามว่าได้เงินมาแล้วจริงไหมมันยังเล่นลิ้นว่าจะฉลองวันเกิดให้ก่อนนางเอกตอบว่าของขวัญที่นางอยากได้คือการหย่า เฟยหลันรีบเซ็นข้อตกลงไม่อ่านอะไรทั้งนั้นเพราะคิดว่านางเอกได้มรดกมาแล้วยังไงตัวเองก็ต้องมีเอี่ยวครึ่งนึงอย่าไปก็ไม่ขาดทุนส่วนนางเอกก็หันมาเอาสำเนาการโอนเงินคืนให้พวกมาเฟียจนเฟยหลันงงว่านางเอกโอนไปแล้วเหรอจบเรื่องแล้วนางเอกก็เดินหนีทันทีบอกต่อไปนี้นางไม่ใช่สะใภ้สกุลเจ้าเฟยหลันโดนชิงเหยียนตบลงไม้ลงมือหนักจนเมียต้องเข้ามาห้ามชิงเหยียนโกรธมากด่าว่าที่ไปเล่นพนันติดหนี้สกุลเจ้ามีเงินใช้ที่แอบเอายาไปขายพี่ชายก็ยังทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่แต่เฟยหลันกลับหย่ากับนางเอกเพราะหนี้พนันชี้หน้าด่าว่าแกมันหมดหวังแล้วเฟยหลันโมโหส่วนว่าก็พี่ไม่สนแม่ก็ไม่ให้ตังก็ต้องไปขอเงินเมียถึงยังไงตัวเองก็ต้องได้มรดกครึ่งนึงเลยโดนชิงเหยียนด่าว่าหนี้พนันน่ะตัวเองเป็นคนใช้คืนให้ต่างหากเว้ยเฟยหลันโดนนางเอกหลอกแล้วคนที่นางเอกมาหาก็คือพี่ชายต่างหากไม่ใช่สำนักงานทนายความนางเอกวิ่งมาบอกไม่รู้จะทำยังไงดีเฟยหลันโดนคนจับตัวไปแล้วจนชิงเหยียนรับปากใช้หนี้ให้ชิงเหยียนยังนึกว่าที่นางเอกดูเป็นห่วงเป็นใยเฟยหลันเพราะฟื้นความทรงจำได้สรุปนางเอกฉลาดมากหลอกทั้งพี่ทั้งน้องเว้ยเฟยหลันมันยังจะเอาแต่ห่วงว่าไม่ได้มรดกอยู่อีกชิงเหยียนเดือดสุดๆด่าน้องว่าจำไม่ได้หรือไงว่าพอสั่งให้ดูแลนางเอกดีๆแล้วเนี่ยกลับหย่าแค่เพราะเงิน30 ล้านเนี่ยนะแล้วไล่ให้เฟย
หรั่นไปตามนางเอกกลับมาเดี๋ยวนี้พระเอกช่วยหาที่อยู่ใหม่ให้นางเอกแถมยังเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดไว้ให้ด้วยทั้งลูกโป่งตุ๊กตาน่ารักมากนางเอกเห็นแล้วแอบอมยิ้มพระเอกเดินเข้ามาพร้อมช่อดอกไม้อีกต่างหากยอมรับว่าเคยสืบเรื่องนางมาก่อนก็เลยรู้วันเกิดนางรีบสารภาพก่อนเลยเพราะรู้ว่านางเอกไม่ชอบคนโกหกที่แท้นี่ก็คือเรื่องที่สั่งให้เหล่าเมาไปทำค่ะพระเอกจุดเทียนให้นางเอกอธิษฐานแต่นางเอกบอกไม่รู้จริงๆว่าจะขออะไรพระเอกก็เลยอธิษฐานให้แทนโคตรน่ารักพอนางเอกถามว่าขออะไรก็ไม่ยอมบอกเพราะกลัวจะไม่เป็นจริงสองคนนี้คุยกันน่ารักมากนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นนางเอกหัวเราะเลยนะคืนนั้นนางเอกเดินลงมาส่งบอกพระเอกว่านี่คือความทรงจำที่ดีที่สุดหลังรถชนพระเอกยิ้มหล่อบอกหลังจากนี้นางจะมีเรื่องดีๆอีกเยอะแน่เฟยหรันที่ตามมาเจอทั้งคู่ก็หงุดหงิดคิดว่านางเอกหย่าเพราะจะมาหาพระเอกนี่หว่าหมี่เซี่ยได้ข้อความข่มขู่พร้อมรูปที่นางอยู่กับเฟยหรันบอกมีหลักฐานเรื่องหมี่เซี่ยเป็นคนวางแผนใส่ไฟนางเอกเรื่องชู้ของผอ.เจิงหมี่เซี่ยก็เลยรีบโทรนัดเฟยหรันออกมาเจอกันทันทีพอเฟยหรันรู้เรื่องก็ลนลานขึ้นมาบอกจะให้นางเอกรู้ไม่ได้นะเพราะมันยังกะจะไปคืนดีกับนางเอกแหมแกก็ช่างกล้าพอดีมีสายเข้าคนที่โทรข่มขู่พูดว่ากำลังปรึกษากับเฟยหรันว่าจะทำยังไงละสิสองคนนี้เลิกลักหนักกว่าเดิมคนที่โทรมาบอกให้ทำตามคำสั่งไม่งั้นจะแฉหลักฐานไหนๆพวกเราก็มีเป้าหมายเดียวกันคือกำจัดนางเอกทิ้งบอกนางเอกทำเรื่องไม่ควรทำก่อนความจำเสื่อมมีเซี่ยถามเลยว่าเรื่องนั้นคือตรวจสอบแม่ตัวเองหรือไงจนเฟยหรันรีบห้ามคนที่โทรมาก็วางใส่ทันทีบอกเดี๋ยวโทรมาใหม่ที่แท้เหล่าเมาปลอมเสียงโทรมาส่วนหมี่เซี่ยกับเฟยหรันก็คิดว่าเจอปัญหาใหญ่แล้วเหล่าเมารายงานพระเอกว่าไปหลอกถามข้อมูลมาได้ความแค่ว่าที่นางเอกรถชนอาจเกี่ยวข้องกับการที่นางเอกสืบเรื่องแม่พระเอกฟังแล้วน่าเครียดให้เหล่าเมากดดันพวกนั้นต่อไปฝ่ายนางเอกมาหาชิงเหยียนที่ทำงานมาขอโทษเรื่องหย่าบอกนางปกปิดบางเรื่องจริงๆพี่ใหญ่นั่งลงบอกเฟยหรันก็ทำผิดทำให้นางเอกได้รับความไม่เป็นธรรมแต่ก็ยังหวังว่านางเอกจะให้โอกาสเฟยหรันอีกครั้งนางเอกบอกนางตัดสินใจแล้วไม่เปลี่ยนใจแน่ขอบคุณที่ดูแลนางมาตลอดแล้วก็จะเร่งมือเรื่องชิงเหยียนพูดถึงการร่วมงานกับมีกรุ๊ปในโปรเจกต์ SNT5 บอกยาเนี้ยมันมีปัญหาไม่ใช่หรอชิงเหยียนถามเลยว่านางเอกนึกอะไรออกไหมแต่นางเอกใส่หน้าบอกฟังจากที่พ่อเล่ามาว่ายานี้เกี่ยวกับการตายของแม่ชิงเหยียนหลบตาบอกโปรเจกต์นี้เคยได้รับการอนุมัติแล้วแต่ความเสี่ยงสูงไปเลยต้องยอมแพ้นางเอกก็มองนิ่งๆไม่ตอบอะไรพอเดินลงมาข้างล่างเฟยหรันมาตามตื้อแต่นางเอกไม่สนสักนิดเฟยหรันหาว่านางเอกหย่าเพราะมีคนอื่นใช่ไหมเห็นนะว่านางไปหาพระเอกเลยโดนนางเอกเตะหน้าแข้งเขาให้บอกถ้าพูดมากอีกระวังจะโดนดีสมน้ำหน้ามันหมี่เซี่ยไปนั่งดื่มคิดถึงอดีตที่นางเอกเป็นคนเก่งสอบได้ที่1ตลอดพ่อแม่ให้ความรักจนนางน้อยใจโตมาพ่อก็รักเอ็นดูนางเอกเหมือนลูกแท้ๆยิ่งนางเอกความจำเสื่อมพ่อก็ยิ่งห่วงหมี่เซี่ยงอนเพราะคิดว่าพ่อสนใจแต่นางเอกคิดว่านางสู้นางเอกไม่ได้ก็มีเสียงผู้ชายโทรมาข่มขู่อีกแล้วว่าให้ลงมือกับนางเอกไปซะทำเหมือนรถชนอีกรอบก็ได้แต่หมี่เซี่ยสวนว่าจะยังไงก็เป็นเรื่องของ2คนพี่น้องถ้ากล้าลงมือกับนางเอกอีกนางจะไม่ปล่อยไว้แน่หมี่เซี่ยคือดูโมโหสุดนางเอกมาหาพระเอกถึงบ้านถามว่าได้ข่าวเรื่องหมี่เซี่ยเปล่าเรื่องรถชนของนางเกี่ยวข้องกับหมี่เซี่ยไหมพระเอกบอกว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วก็ไอออกมาเพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนจนเป็นหวัดนางเอกเลิกพูดเรื่องงานรีบจับหน้าผากพระเอกวัดไข้บอกว่าพระเอกมีไข้นี่นาแล้วจะออกไปซื้อยาแต่พระเอกห้ามไว้บอกกินยาไปแล้วพักผ่อนนิดหน่อยก็หายไม่ต้องลำบากพอพระเอกเดินมานอนนางเอกก็ยังตามมานั่งข้างเตียงช่วยจับผ้าห่มเห็นพระเอกไม่สบายคอก็จะไปหาลูกอมมาให้จนพระเอกเขินหน้าแดงนางเอกก็ยังวุ่นวายจะวัดไข้จนพระเอกรับมาทำเองนางเอกตามมาจ้องจนพระเอกอายพอนางเอกรู้ตัวก็เดินออกไปเหลือพระเอกเขินอยู่คนเดียวในห้องนางเอกเดินออกมาแต่ยังไม่กลับจัดห้องให้พระเอกซะเรียบร้อยแถมยังทำโจ๊กให้ด้วยเดินเข้ามาอีกทีพระเอกหลับไปแล้วก็เลยแอบออกไปเงียบๆพอพระเอกตื่นมาก็เจอโจ๊กพร้อมจดหมายที่นางเอกเขียนทิ้งไว้ให้แบบใส่ใจมากๆพระเอกอ่านแล้วก็อมยิ้มเลยนางเอกมาดื่มกับหมี่เซี่ยนางบอกว่าดื่มสู้นางเอกไม่ได้หรอกจนนางเอกพูดว่าเฟยหรันบอกว่าแก้วเดียวนางก็พับแล้วหมี่เซี่ยแค่ยิ้มบอกเฟยหรันไม่รู้จักนางเอกไงนางเอกบอกว่านางก็ไม่รู้จักตัวเองเช่นกันแล้วพูดถึงพ่อคุยกันเรื่องวันเกิดตอนเด็กๆก่อนอายุ10 ขวบนางเอกไม่เคยฉลองวันเกิดเลยวันเกิดครั้งแรกตอนนั้นนางเอกเพิ่งสอบได้ที่1ยังชวนหมี่เซี่ยไปด้วยกันแต่ว่าน้องงอนนี่ก็คือเรื่องที่ติดใจหมี่เซี่ยจริงด้วย
หมีเซียแกล้งพูดว่าจำไม่ได้บอกที่เรียกมาวันนี้เพราะมีคนปองร้ายให้ระวังตัวเองเถอะนางเอกคิดในใจว่าน้องยังเป็นห่วงความปลอดภัยนางเลยลุกมาพูดว่ารู้เรื่องที่หมีเซียวางแผนเบื้องหลังที่สนามม้าหมดแล้วถามว่าเป็นเอ็มสินะทำไมถึงอยากฆ่านางล่ะหมีเซียบอกว่าอย่ามาใส่ร้ายกันเฟยหลันเป็นคนทำเรื่องเมียผอเจิ้งส่วนสนามม้าก็ไม่เกี่ยวกับนางเอกมองหน้าน้องบอกว่าถ้าก่อนหน้านี้ทำอะไรผิดไปต่อน้องก็ยกโทษให้นางได้ไหมแล้วก็จะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนุ่ยเซียไม่มองหน้าบอกไม่ต้องมาทำเป็นพี่น้องที่รักกันนี่แค่มาเตือนเพราะพ่อเป็นห่วงนางเอกจะตายไม่ตายก็ไม่เกี่ยวนางเอกถามคำสุดท้ายว่ามีอะไรกับเฟยหลันไหมหมี่เซียยิ่งปรี๊ดบอกดูท่าทางมันซะก่อนใครจะไปเล่นด้วยตอนนั้นเฟยหลันนั่งอยู่บ้านก็จำออกมานึกว่าติดหวัดพระเอกไปแล้วโถไอ้บ้าเฟยหลันเจอหมี่เซี่ยมาดักรอที่บริษัทก็รีบบอกให้ช่วยหาวิธีคืนดีกับนางเอกหน่อยแต่หมี่เซี่ยสะบัดแขนทิ้งบอกพูดความจริงกับนางเอกไปหมดแล้วถ้าต่อไปคิดร้ายกับนางเอกอีกก็อย่าหาว่านางไม่เตือนเมื่อก่อนนางอยากเอาชนะมากไปเองแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าครอบครัวสำคัญที่สุดเฟยหลันเบะปากด่าว่าคิดเล่นบทน้องกตัญญูแต่ขายเฟยหลันงั้นเหรอดึงแขนหมี่เซี่ยบอกว่าจะเล่นงานน้องพอดีไต้หมิงผู้ช่วยชิงเหยียนเดินออกมาหมี่เซี่ยก็จำได้ว่าเคยเห็นไต้หมิงใส่ผ้าปิดปากครั้งหนึ่งนึกได้อีกว่านางเอกสงสัยว่าเรื่องรถชนจะมีคนตั้งใจทำด้วยการใช้คลื่นความถี่สูงแถมยังตอนที่ทำร้ายม้าให้คลั่งอีกตอนนั้นหมี่เซี่ยยังบอกว่านางกล้าทำกล้ารับแต่เรื่องที่ไม่ได้ทำนางไม่ยอมแน่หมี่เซี่ยชักสงสัยว่าเป็นไต้หมิงหรือเปล่าเลยโทรนัดนางเอกออกมาคุยบอกว่าเจอคนน่าสงสัยที่ฉีจงอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนางเอกตกม้าน้องก็คืออยากพิสูจน์ตัวเองเท่าแก่ลัวโทรมาบอกว่าเฉาฉงคนที่พระเอกให้ช่วยตามหาเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายพระเอกขมวดคิ้วขอให้ช่วยหาข้อมูลเพิ่มให้หน่อยหมี่เซียนนัดนางเอกมาเจอกันอยากคุยเรื่องตกม้าแต่ตอนที่ข้ามถนนน้องกลับถูกรถชนต่อหน้าต่อตานางเอกเลยนางเอกนั่งเฝ้าหมี่เซียอยู่ที่โรงพยาบาลพอพระเอกมาถึงนางเอกก็ร้องไห้เล่าว่าที่ผ่านมาทั้งคู่เข้าใจกันผิดมาตลอดวันนี้หมี่เซียอยากคุยเรื่องตกม้าแต่กลับมาเป็นแบบนี้อุตส่าห์จะคลายปมได้น้องก็มาเกิดเรื่องยังไม่รู้จะบอกพ่อยังไงดีนางเอกปาดน้ำตาบอกพระเอกว่าเรื่องนี้ทำให้นางเข้าใจอย่างหนึ่งคนเบื้องหลังที่อยากฆ่านางไม่ใช่พวกเดียวกับเฟยหลันแน่พระเอกยอมรับว่าใช่เพราะพวกนั้นไม่มีความจำเป็นต้องทำร้ายหมี่เซี่ยนางเอกเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วจริงๆเพราะไม่รู้ว่าต่อไปพ่อจะโดนทำร้ายไหมนางเอกไม่อยากให้ทั้งคู่เจ็บตัวเพราะนางไม่อยากตามหาความจริงอีกแล้วพระเอกบอกว่าจะปกป้องนางเอกเองแต่นางเอกหันมาทำหน้าขอร้องบอกให้นางไปอยู่ที่อื่นดีไหมเหมือนเป็นคนตายที่พูดไม่ได้ขอแค่ให้ครอบครัวนางปลอดภัยก็พอพระเอกปลอบว่าตอนนี้เรื่องถึงตำรวจแล้วมีแต่ต้องจับคนร้ายให้ได้นางเอกถึงจะปลอดภัยจริงๆชิงเหยียนลากเฟยหลันมาคุยถามว่ามีอะไรปิดบังไหมเฟยหลันบอกว่าไม่มีชิงเหยียนก็เลยถามถึงยาขยายหลอดเลือดที่ให้เอาไปเก็บขึ้นมาคือที่จริงวันนั้นเฟยหลันมันไปหาชู้เลยวางคีย์การ์ดห้องแลบไว้ส่งเดชจนยาหายไปแล้วเฟยหลันพยายามแถว่าก็แค่ยาธรรมดาจะโกรธทำไมขนาดนี้แต่ชิงเหยียนโมโหที่ปิดบังตัวเองมาตลอดเฟยหลันชักขึ้นบอกที่ผ่านมาพี่ไม่เคยให้ความสำคัญเรื่องใหญ่ก็ให้คนอื่นทำตลอดเรื่องเล็กๆแค่เก็บยาดันมาใช้ตัวเองได้จะไปรู้ได้ยังไงว่าจะมีคนสติไม่ดีมาขโมยยาไปแล้วก็โวยวายลาออกบอกกลับไปนอนเล่นอยู่บ้านกับแม่ดีกว่าตกงานแล้วเมียก็ไม่มีจนชิงเหยียนอ่อนลงเดินมาหยิบเสื้อคืนให้แล้วดึงเฟยหลันกลับบ้านบอกว่าให้ไปตามยามาคืนเอารายชื่อคนเข้าออกวันนั้นมาเช็คทีละคนสิก่อนเดินกลับไปอีพี่ชายชิงเหยียนนี่แหละฉันว่าน่าสงสัยสุดพระเอกปลอบนางเอกบอกอาการหมี่เซี่ยไม่สาหัสไม่นานต้องฟื้นแน่นางเอกใจเย็นแล้วขอโทษที่นางสติหลุดไปพระเอกก็บอกเป็นเรื่องธรรมดาตอนแรกฟื้นมาไร้ความทรงจำนางเอกก็เลยดูเข้มแข็งแต่พอเริ่มผูกพันมีคนที่อยากปกป้องก็เลยกังวลและหวาดกลัวแต่เพราะแบบนี้พวกเราถึงจะแกร่งกว่าเดิมนางเอกอมยิ้มบอกว่ามีพันธมิตรแบบพระเอกนี่ดีจังพระเอกก็เลยจ้องตาใกล้ๆถามว่าในสายตานางเอกเราเป็นแค่พันธมิตรกันหรอนางเอกถามว่างั้นพระเอกอยากเป็นอะไรล่ะคราวนี้พระเอกขืนหลบตาบอกว่างั้นเป็นเพื่อนไปก่อนเถอะโอ๊ยขัดใจนางเอกเดินเก็บของแล้วเจอเอกสารที่ตัวเองส่งออกมาเองลงวันที่เป็นวันที่รถชนด้วยพอเปิดดูก็เจอว่าเป็นหนังสือรับรองการตายของแม่ว่าเกิดจากยากระตุ้นหัวใจเกินขนาดในนั้นยังมีตั๋วละครเพลงที่แม่อยากพานางเอกไปดูวันเกิดแต่พ่อบอกว่าแม่ฆ่าตัวตายบ่ายวันนั้นพระเอกยิ่งสงสัยว่าแม่จะทำแบบนั้นในวันเกิดนางเอกได้ยังไงในเอกสารนางเอกยังขีดเส้นใต้ตรงที่เขียนว่าหลอดเลือดดำที่แขนซ้ายมีรูเข็ม1 จุดพระเอกกับนางเอกมองหน้ากันเลยจ้านางเอกนึกได้ว่าพ่อเคยพูดว่าแม่กับนางเหมือนกันตรงที่ถนัดซ้ายถึงจะใช้มือขวากินข้าวจับตะเกียบ
แต่งานละเอียดอย่างฉีดยาต้องใช้มือซ้ายเท่านั้นและนี่คือจุดที่นางเอกสงสัยเพราะรอยเข็มอยู่ด้านมือที่แม่ถนัดพระเอกเล่าว่าเคยหลอกถามหมีเซียได้ครั้งหนึ่งว่าก่อนหน้านี้นางเอกกำลังสืบเรื่องการตายของแม่แปลว่าคนที่ทำร้ายนางเอกให้หยุดอยู่แค่นี้ในซองเอกสารมีรูปหมู่อยู่ใบหนึ่งเป็นรูปถ่ายในห้องแลบของแม่แล้วก็มีชิงเหยียนยืนอยู่ด้วยนางเอกสายตาเข้มเลยจ้าบอกคงต้องถามชิงเหยียนเท่านั้นถึงจะรู้นางเอกเอารูปมาถามชิงเหยียนด้วยตัวเองชิงเหยียนบอกว่าที่จริงตัวเองสนิทกับแม่นางเอกมากแม่นางเอกเคยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาทำปริญญาเอกให้ชิงเหยียนตอนเรียนที่คณะแพทย์พอชิงเหยียนก็เคยร่วมงานกับแม่นางเอกหรือโปรเจกต์ SNT5 แต่พอเกิดเรื่องขึ้น2สกุลก็เลิกไปมาหาสู่กันพอตัวเองไม่เคยลืมก็เลยจับคู่นางเอกกับเฟยรันให้ดูแลนางเอกเหมือนลูกสาวแท้ๆนางเอกบอกจำอะไรไม่ได้เลยแต่ความสัมพันธ์ของแม่กับพ่อชิงเหยียนคงดีมากสินะแล้วก้าวมาถามว่าชิงเหยียนยังไม่ได้ตอบว่าทำไมถึงอยู่ในรูปนี้ได้ชิงเหยียนบอกว่าตอนนั้น SNT5 มีความคืบหน้าชิงเหยียนเลยไปเยี่ยมแลบแล้วได้ถ่ายรูปด้วยกันนางเอกสงสัยว่าแล้วทำไมตัวนางก่อนความจำเสื่อมถึงติดใจรูปนี้ถึงขั้นส่งแยกมาเก็บไว้ที่บ้านส่วนชิงเหยียนก็ถามว่าเอารูปนี้มาจากไหนนางเอกบอกแค่ว่าจัดรูปไว้ก่อนความจำเสื่อมเมียชิงเหยียนเดินลงมาเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็โมโหขึ้นมานางเอกมาเยี่ยมหมี่เซี่ยเจอป้าเฉินป้าแม่บ้านที่มาเยี่ยมลูกชายอยู่ที่นี่ป้าออกจากสกุลเจ้ามาดูแลลูกชายโดยเฉพาะที่ปกเสื้อป้าเฉินมีเข็มกลัดอันนึงซึ่งเหมือนกับในรูปใบสุดท้ายก่อนตายของแม่ตอนที่ดูรูปกับพ่อเคยเล่าว่าวันนั้นนางเอกดึงดันจะลองกล้องใหม่แล้วถ่ายรูปกับแม่แล้วมันก็กลายเป็นวันสุดท้ายที่แม่ยังมีชีวิตส่วนเข็มกลัดบนปกเสื้อที่นางเอกสะดุดตาก็คือของขวัญแสดงความยินดีจากฉีจงกรุ๊ปที่การวิจัยยาพัฒนาไปอีกขั้นนี่เป็นเข็มกลัดที่สั่งทำให้แม่โดยเฉพาะแต่ตอนตายเข็มกลัดนี้ก็หายไปนางเอกคิดแล้วว่ามันแปลกมากที่เข็มกลัดที่แม่ติดวันสุดท้ายก่อนฆ่าตัวตายมาอยู่นี่เลยถามป้าเฉินตรงๆว่าได้มาจากไหนป้าดูล็อกแรกบอกว่าลูกชายซื้อให้แต่ตอบไม่ได้ว่าซื้อมาจากไหนราคาเท่าไหร่นางเอกมาเล่าให้พระเอกฟังสงสัยว่าป้าเฉินจะอยู่ในที่เกิดเหตุตอนแม่ตายหรือเปล่าแต่ตอนอยู่สกุลเจ้าป้าเฉินก็ดีกับนางเอกมาตลอดตอนนี้นางเอกก็เลยไม่อยากสงสัยว่าป้ามีเอี่ยวอย่างน้อยน่าจะรู้อะไรบ้างพระเอกบอกว่างั้นสืบจากป้านี่แหละให้นางเอกกลับไปหารูปถ่ายที่บ้านนางเอกบังเอิญเจอป้าเฉินที่โรงพยาบาลอีกแล้วคราวนี้นางเอกไม่ยอมให้ป้าหนีบอกรู้นะว่านี่คือของแม่ถ้าบอกดีๆนางจะไม่เอาเรื่องป้าเฉินละล่ำละลักพูดว่าไม่มีหลักฐานนางเอกบอกว่ามีพร้อมเอารูปแม่ให้ดูบอกแค่เล่าความจริงให้ฟังก็พอว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นปารีบอกว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้ววิ่งหนีไปเลยมีพิรุธหนักมากนางเอกมานั่งดื่มคนเดียวจนเจอผู้ชายมาลวนลามพระเอกเป็นคนมาช่วยไว้เคลมว่าเป็นแฟนด้วยจ้ะแต่พอบอกนางเอกว่าจะพากลับบ้านนางเอกก็โวยวายนางเอกมาดื่มเพราะเสียใจที่นางเป็นคนไร้ค่าจำอะไรไม่ได้ไม่รู้อะไรสักอย่างพระเอกปลอบว่าต้องมีวิธีแน่นางเอกก็งนเงียนหัวเราะบอกคนเขาไม่ยอมพูดจะให้นางเอามีดไปจ่อคอก็ไม่ได้ร้องไห้บอกก่อนความจำเสื่อมนางต้องรู้อะไรแน่นอนแต่ทำยังไงก็คิดไม่ออกเลยพูดกับพระเอกว่านางเป็นคนไร้ประโยชน์ที่สุดโคตรน่าสงสารนางเอกอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่พระเอกก็ปลอบว่านางทำได้ดีมากแล้วอย่าโทษตัวเองเลยจนนางเอกเอ็นไปซบพระเอกด้วยความปวดใจวันต่อมานางเอกตื่นเพราะป้าเฉินมาหาถึงบ้านบอกป้าเก็บเข็มกลัดนี้ได้จริงๆก่อนหน้านี้ไม่กล้าบอกเพราะว่าป้าเก็บได้จากรถของคุณนายเจ้าอดีตแม่สามีนางเอกวันนั้นป้าไปที่บริษัทกับคุณนายแต่รออยู่ข้างล่างคุณนายเจ้าพูดเหมือนจะขึ้นไปสั่งสอนคนแต่ตอนออกมารีบร้อนมากเหมือนจะทะเลาะลงไม้ลงมือกันมาด้วยจากนั้นป้าก็เจอเข็มกลัดที่เบาะหลังป้ารู้ว่าไม่ใช่ของคุณนายเลยแอบเก็บไว้หลายปีมานี้ไม่กล้าหยิบมาใช้จนออกจากสกุลเจ้าก่อนจะเอาเข็มกลัดมาส่งคืนนางเอกถามว่าทำไมตอนนี้ถึงยอมพูดป้าก็บอกว่าเป็นเพราะพระเอกคืนนั้นนางเอกมาดักรอพระเอกถามว่าไปหาป้าเฉินมาหรอพระเอกยอมรับว่าใช่พระเอกไปหาป้าที่โรงพยาบาลได้ยินหมอบอกป้าว่าลูกชายป้ามีเลือดกรุ๊ปพิเศษ RH ลบก็เลยต้องรอผ่าตัดแต่ลูกชายป้าคืออาการหนักมากแล้วพระเอกเข้าไปช่วยพยุงบอกช่วยป้าได้แต่ป้าต้องช่วยตัวเองตอบแทนแล้วพระเอกก็ดูเพลียมากที่แท้พระเอกก็มีเลือดกรุ๊ปนี้เลยยอมเจาะเลือดให้ลูกชายป้าแลกกับการมาเปิดเผยความจริงนางเอกพยุงพระเอกเข้าบ้านพระเอกเซจนเกือบล้มท
ทั้งสองคนคือใกล้ชิดมากพระเอกรีบพลาออกบอกขอโทษนางเอกบอกว่านางสิต้องเป็นคนพูดพระเอกทำเพื่อนางมากมายขนาดนี้นางยังไม่รู้จักตอบแทนพระเอกบอกว่าไม่ต้องการซะหน่อยแต่นางเอกก็ยังบอกนางเป็นห่วงพระเอกได้ฟังก็อมยิ้มนางเอกอึกอักรีบบอกว่าในฐานะเพื่อนแล้วก็บอกจะไปต้มโจ๊กตับหมูบำรุงเลือดให้ส่วนพระเอกก็เดินไปนอนพักนางเอกตั้งใจเคี่ยวโจ๊กให้แต่พระเอกหลับไปแล้วนางเอกย่องมาเช็ดตัวให้จู่ๆพระเอกก็สะดุ้งฝันร้ายนางเอกก็เลยไปกอดไว้ปลอบใจใหญ่พระเอกเงยหน้ามาเห็นนางเอกก็คือใส่ตาหวานมากก่อนจะค่อยๆก้มหน้าลงมาใกล้ๆนางเอกหลับตาเหมือนจะยอมให้จูบแล้วนะแต่พระเอกได้กลิ่นโจ๊กไหม้ขึ้นมาก่อนโถเอ้ยหมดกันคุณนายเจ้าจู้จี้กับอาหารการกินที่สะใภ้ใหญ่ไปเว่ยๆทำมาให้พอดีนางได้รับสายว่าที่ดินที่ไปลงทุนถูกคนอื่นโจมตีจนจะขาดทุนย่อยยับนางก็เลยแอบแวบหลบแม่สามีออกมาแต่คนที่มาเจอดันเป็นนางเอกที่นั่งอมยิ้มรออยู่นางเอกบอกว่านางใช้เส้นสายมีกรุ๊ปช่วยได้แต่ไปเว่ยๆต้องร่วมมือกันชียอมตกลงนางเอกก็เลยถามข้อแรกว่าทำไมคุณนายเจ้าถึงได้เกลียดนางนักหนาไปเว่ยๆบอกว่าเป็นเพราะความสัมพันธ์ของแม่นางเอกกับเจ้าฉีจ้งเฟยหรันมาบอกชิงเหยียนว่าพระเอกน่าสงสัยสุดเพราะวันนั้นเข้าออกพร้อมตัวเองเลยเรื่องบัตรเข้าห้องแลบปกติก็ไม่มีใครรู้แต่ชิงเหยียนบอกว่าช่วงนั้นพระเอกยุ่งกับบัญชีบริษัททำ OT บ่อยมากไม่น่าจะมีเอี่ยวเฟยหรันพยายามบอกว่าพระเอกมาคอยเกาะแกะนางเอกแถมตั้งแต่เข้ามาทำงานก็มีเรื่องตลอดชิงเหยียนเงียบแล้วบอกมีคนคนหนึ่งที่ไม่ต้องใช้บัตรก็เข้าออกบริษัทได้ก็คือนางเอกที่เอาซุปมาให้เฟยหรันที่นี่บ่อยๆจนไม่ต้องลงทะเบียนแล้วบอกอย่าดูถูกผู้หญิงเด็ดขาดโดยเฉพาะคนฉลาดลูกน้องชิงเหยียนมารายงานว่าวันนั้นทั้งคู่ติดอยู่ในลิฟต์ด้วยกันเกิดจากม้าโทรจันทร์ที่บุกรุก Security ของอาคารแปลว่าทั้งคู่รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นทั้งสองคนก็เลยเริ่มจับตาดูพระเอกไปเว่ยๆเล่าว่าแม่นางเอกกับฉีจ้งรู้จักกันตั้งแต่สมัยมหาลัยว่ากันว่าฉีจ้งหลงรักแม่แต่แม่นางเอกไปแต่งงานกับพ่อเลี้ยงแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทสมองด้วยฉีจ้งเลยไปหาแม่นางเอกเพราะอยากร่วมงานกันแล้วยังให้แม่นางเอกเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้ชิงเหยียนวันเกิดแม่นางเอกฉีจ้งยังสั่งทำเข็มกลัดถั่วแดงให้เป็นพิเศษจนคุณนายเจ้าหึงอ้าวที่แท้เข็มกลัดไม่ใช่ของขวัญจากฉีจ้งกรุ๊ปเป็นเจ้าตัวฉีจ้งต่างหากถั่วแดงมีความหมายว่าคนึงหาไปเว่ยๆก็ไม่แน่ใจว่าเคยคบกันไหมแต่พอนางเอกแต่งเข้ามาฉีจ้งที่เป็นพ่อตาก็ดีกับนางเอกมากบอกคุณนายเจ้าคงฝังใจกับแม่นางเอกชอบละเมอถึงบ่อยๆขนาดนางเอกหย่าออกไปแล้วคุณนายเจ้ายังฝันถึงแล้วก็ละเมอขอโทษทุกวันนี้ก็ยังต้องกินยารักษาโรคประสาทอ่อนๆนางเอกฟังแล้วบอกว่าต้องหาทางให้คุณนายเจ้าพูดเรื่องวันที่แม่ตายขึ้นมาให้ได้ไปเว่ยๆหัวเราะบอกทำได้แค่ไปเข้าฝันเท่านั้นแหละก่อนเรียกพนักงานมาเก็บเงินแล้วกลับไปพนักงานทักทายเหมือนคุ้นเคยกับนางดีนางเอกเลยถามว่าชีมาบ่อยหรอพนักงานบอกว่าใช่แต่ว่าตอนนี้นางเปลี่ยนสีผมแล้วก่อนหน้านี้ผมสีแดงนางเอกมั่นใจว่าเป็นวิกแน่เพราะไม่เคยเห็นนางทำสีผมอ้าวนี่สินะชูตัวจริงพระเอกโทรคุยกับเฒ่าแก่ลั่วให้สืบหาคนที่ให้เงินสนับสนุนตัวเองมาตลอดที่สืบได้คือเงินมาจากมูลนิธิที่เป็นกองทุนพิเศษสำหรับลูกของผู้ป่วยหนักจากอุบัติเหตุสำหรับการดำรงชีวิตและการศึกษาแต่ยังหาผู้ก่อตั้งมูลนิธิไม่เจอทั้งที่ปกติพวกคนรวยแทบอยากโชว์ไม่ไหวเวลาทำบุญคุณนายเจ้าฝันว่ามาอยู่ที่ห้องแลบฉีจ้งเห็นภาพหลอนว่าแม่นางเอกมาหาแล้วฉีก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนพูดแต่ว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ฆ่าฉันไม่เกี่ยวอะไรกับนางเอกทั้งนั้นคุณนายเจ้าตื่นมาตัวสั่นเรียกเฟยหรันให้ไปพานางเอกกลับมาเร็วๆจนเฟยหรันต้องรับปากแม่พอวันต่อมาเฟยหรันก็มางอนางเอกถึงที่พักบอกว่าแม่ไม่สบายเลยอยากตามนางเอกกลับไปนางเอกเชิดใส่บอกแต่ก่อนเอาแต่ไล่นี่มาลูกไม้ใหม่เหรอเฟยหรันบอกว่าคนเราก็เปลี่ยนกันได้ตัวเองก็ยังรักนางเอกอยู่ตลอดนะแม่ก็เล่นละครไปนางเอกไม่อินมันก็บอกว่านางเอกกำลังมีอันตรายมีคนขโมยยาสำคัญไปจากบริษัทตอนนี้คนที่น่าสงสัยมีแค่นางเอกกับพระเอกแต่ชิงเหยียนสงสัยว่าอาจจะเป็นนางเอกมากกว่าถ้าเรื่องนี้ตกมาถึงนางเอกดีไม่ดีอาจติดคุกก็ได้ทำเป็นคู่บอกเรื่องนี้เป็นเรื่องตั้งแต่ก่อนความจำเสื่อมแต่ก่อนฉีจ้งกับมีกรุ๊ปก็เป็นคู่แข่งกันอาจจะมีหลักฐานอะไรก็ได้นะนางเอกไม่สนใจมันก็ยังพยายามบอกว่าถ้ายังเป็นเมียมันแล้วก็แค่หยิบของในบ้านไม่ใช่ขโมยที่ไหนออมโลกมาตั้งไกลทำเป็นหวังดีเอาแหวนมาขอแต่งงานใหม่แต่โดนนางเอกฟาดทิ้งนางเอกประกาศว่าถึงแม่มาด้วยนางก็ไม่กลับไปตอนนั้นคุณนายเจ้ามาด้วยจริงๆค่ะไล่ให้เฟยหรันไปรอที่รถ
แล้วก็บอกนางเอกว่ามีบางคำที่อัดอั้นอยู่ในใจมาหลายปีถ้าไม่พูดนางต้องเป็นบ้าแน่นางเอกถามเลยว่าเรื่องแม่นางใช่ไหมคุณนายเจ้าเล่าว่า15 ปีก่อนเคยไปหาเรื่องแม่นางเอกด้วยความหึงแล้วก็โวยวายทะเลาะเรื่องเข็มกลัดจนแม่นางเอกเกิดเจ็บหน้าอกขึ้นมาคุณนายเจ้ากลัวมากก็เลยรีบวิ่งหนีไปโดยที่เข็มกลัดติดชายเสื้อนางไปด้วยตอนนั้นแม่นางเอกหัวใจวายด้วยความกลัวคุณนายเจ้าเลยหนีออกมาแล้วค่อยรู้ว่าหลังจากนั้นแม่นางเอกตายจริงแล้วก็บอกว่าแม่นางเอกไม่มีทางฆ่าตัวตายแน่ๆเพราะนางตั้งใจทำงานขนาดนั้นร้องไห้ว่าเป็นเพราะนางทำให้แม่นางเอกโมโหจนหัวใจวายใช้ยาเกินขนาดโดยไม่ได้ตั้งใจนางเอกถามทันทีว่าเห็นแม่นางฉีดยาไหมแต่คุณนายเจ้าก็ไม่เห็นนางเอกก็ยังคิดว่าแม่นางไม่ได้ฉีดยาด้วยตัวเองแน่ๆนางเอกมาเล่าให้พระเอกฟังบอกจำได้ว่าแม่ตายเพราะใช้ยากระตุ้นหัวใจเกินขนาดตอนนี้ยิ่งรู้มากก็ยิ่งสับสนพระเอกแต่อะไรนางเอกบอกยังไงก็จะช่วยนางเอกสืบไปด้วยกันกับนางคุณนายเจ้าจับได้ว่าไปเวยเม้มเงินนางไปลงทุนเลยด่าซะยกใหญ่แถมยังบอกว่านางเอกดีกว่าเป็น100 เท่าชีโมโหเลยบอกนางเองก็ลำบากเพื่อครอบครัวนี้มาไม่น้อยบอกว่ายาระงับประสาทที่แม่กินก็เป็นนางเอกที่ให้มาที่แท้คือเรื่องที่นางเอกให้ชีช่วยวางยาให้คุณนายเจ้าฝันร้ายหลอกให้คิดมากเรื่องแม่นางเอกจนคุณนายเจ้าโมโหปรี๊ดหนักชิงเหยียนกลับบ้านมาพร้อมนางเอกเฟยหรันงงแต่นางเอกหน้านิ่งบอกมาคุยพร้อมหน้าไปเลยดีกว่าไปเวยกำลังหอบของจะออกจากบ้านคุณนายเจ้าเห็นนางเอกก็เข้ามาด่าอีกรอบแต่นางเอกไม่สนใจคว้าแขนไปเวยแล้วหยิบเอาวิกผมสีแดงออกมาจากกระเป๋าชีบอกเรามาคุยเรื่องนี้กันฝ่ายเหล่าเมาก็สืบหาคนที่อยู่เบื้องหลังมูลนิธิเหมยอุ่ยที่ทำให้เด็กกำพร้าแบบทั้งคู่เติบโตมาได้ในนั้นมีรายชื่อคนหนึ่งชื่อไต้หมิงซึ่งเป็นผู้ช่วยของชิงเหยียนที่ฉีจงกรุ๊ปเหล่าเมายังคิดว่าแค่ชื่อซ้ำหรือเปล่าแต่พระเอกบอกให้ช่วยสืบต่อทีที่บ้านสกุลเจ้านางเอกแฉหมดเปลือกว่านางสงสัยเรื่องชูผมแดงของเฟยหรันตอนแรกคิดว่าซูซานแต่ก็ไม่ใช่ต่อมาคิดว่าหมี่เซียก็ไม่ใช่อีกเพราะผมที่นางจับได้เป็นผมปลอมจากวิกเฟยหรันกับไปเวยเลิกลักแล้วแต่ชิงเหยียนให้นางเอกพูดต่อนางเอกบอกว่าเพิ่งรู้ว่าสาวผมแดงก็คือไปเวยนั่นเองโอ้โหชิงเหยียนหน้าตึงไปเวยพยายามร้องไห้บอกว่าไม่ใช่เฟยหรันก็ด้วยแต่โดนชิงเหยียนตบหน้าหันนางเอกพูดนิ่งๆว่าถึงจะไม่ยอมรับแต่เรื่องนี้ก็ปิดไม่มิดหรอกคราวนี้ทุกคนไม่ต้อนรับนางเอกแล้วส่วนนางเอกก็โยนวิกผมแดงยิ้มเย็นปล่อยให้บ้านนี้ทะเลาะกันเละเทะวุ่นวายต่อไปนางเอกมาฉลองกับพระเอก2 คนบอกดีใจด้วยที่นางเอกได้รู้ความจริงพวกนั้นถูกนางเอกทรมานเละเทะเลยนะแต่คนร้ายกาจแบบนั้นก็ต้องมีคนที่ร้ายกว่าจัดการนางเอกหัวเราะว่าพระเอกแกล้งนางหรอแล้ว2 คนนี้ก็เล่นกันน่ารักมากแหมเป็นมือที่แบบอบอุ่นมากมายจ้านางเอกบอกว่าถึงไปเวยเป็นชู้กับเฟยหรันแต่ก็ไม่น่าใช่คนทำร้ายนางช่วงนี้นางมักคิดว่าเรื่องรถชนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมแม่นางมากกว่าพระเอกน่าเครียดบอกคงต้องรอหมี่เซี่ยคนเดียวเท่านั้นแล้วตอนนั้นก็มีคนใส่ชุดดำแอบถ่ายรูปหมี่เซี่ยที่โรงพยาบาลพอดีนางเอกนั่งเล่นอยู่กับพระเอกจู่ๆก็ส่งกุญแจสำรองบ้านให้บอกเผื่อฉุกเฉินจนพระเอกอึ้งลุกมาถามว่าไว้ใจตัวเองจริงหรอนางเอกถอนหายใจบอกตอนนี้ตัวเองไว้ใจแค่พระเอกเท่านั้นพระเอกอมยิ้มรับมาแล้วนางเอกก็ได้ข้อความข่มขู่ว่าจะทำร้ายหมี่เซี่ยทั้งคู่จะไปดูที่โรงพยาบาลแต่ตอนออกมานางเอกก็ได้ข้อความว่าให้มาคนเดียวไม่งั้นจะทำร้ายหมี่เซี่ยซะนางเอกเลยแกล้งบอกพระเอกว่าให้แยกกันนางจะไปดูพ่อหน่อยนางเอกไปตามนัดคนเดียวโดนล่อไปที่ตึกร้างชั้น5ที่นั่นเหมือนวางกับดักระเบิดไว้นางเอกรู้ทันใช้สร้อยโยนไปทดสอบแล้วค่อยๆเปิดประตูไปดูส่วนพระเอกมาดูหมี่เซี่ยที่โรงพยาบาลนางพยาบาลบอกว่ามีคนมาหาบอกว่าเป็นแฟนคนไข้พระเอกเอารูปอีตาผู้จัดการรีสอร์ทให้ดูพยาบาลก็ยืนยันว่ามันนี่แหละพระเอกรีบโทรบอกนางเอกว่าโดนหลอกแล้วตอนนั้นนางเอกก็โดนคนฟาดหัวจนสลบไปเลยโอ๊ยอะไรเนี่ยพระเอกกลับมาตามหานางเอกที่บ้านก็รู้แล้วว่านางเอกโดนหลอกไปเลยให้เหล่าเมาช่วยแฮกดูข้อความนางเอกให้หน่อยเพราะตอนนี้นางเอกอยู่ในอันตรายพระเอกตามมาถึงที่นัดก็เจอสร้อยคอกับมือถือที่ตกอยู่แต่นางเอกหายไปแล้วมีคนชุดดำวิ่งหลบไปพระเอกตามไปจับเลยเจอไอ้ผู้จัดการนั่นแหละมันเองก็โดนหลอกมาเช่นกันโดนคนชื่อไต้หมิงมาข่มขู่ให้ไปถ่ายรูปหมี่เซี่ยแล้วส่งไปขู่นางเอกก่อนจะโดนยึดมือถือไปมันมาที่นี่เพราะนัดมาเอาเงินแต่ก็เพิ่งรู้ว่าโดนหลอกอีกเช่นกันพระเอกกลับมาหงุดหงิดงุนง่านร้อนใจอยู่กับเหล่าเมาส่วนนางเอกตอนนั้นกำลังถูกขังอยู่ในตู้แช่เย็นเกือบหมดสตินางเอกนึกได้ว่าตอนวันเกิดพระเอกให้พวงกุญแจที่สามารถระบุตำแหน่งได้ให้นางเอกพกไว้ถ้ามีอันตรายหรือเรื่องอะไรให้กดเรียกขอแค่นางเอกต้องการพระเอกจะไปอยู่ข้างกายตลอดเวลา
นางเอกใช้สติสุดท้ายกดปุ่มที่พวงกุญแจพระเอกก็เลยตามมาเจอจนได้คนร้ายฉวยจังหวะหนีไปเพราะพระเอกพุ่งไปช่วยนางเอกออกมาจากห้องเย็นนางเอกสลบไปแล้วขนตาก็เริ่มมีน้ำแข็งเกาะพระเอกรีบเอาเสื้อนอกหุ้มตัวนางเอกแล้วอุ้มออกไปเลยไปเว่ยบุกมาขอร้องชิงเหยียนขอคืนดีด้วยแต่ชิงเหยียนไม่เอาแล้วก็ไม่ยอมหย่าเพราะไม่อยากให้ภาพลักษณ์เสื่อมเสียขู่ว่าถ้าหย่าก็จะไม่มีวันได้เจอลูกชายอีกแล้วถ้าให้คนอื่นโดยเฉพาะลูกรู้เรื่องแล้วก็จะทำให้ไปเว่ยหายไปจากโลกนี้ถาวรพูดเสียงเย็นจนเว่ยกลัวนางเอกลืมตาฟื้นมาในโรงพยาบาลเห็นพระเอกนั่งหลับอยู่ข้างๆนางเอกแกล้งแย่พระเอกแล้วก็หลับตานอนต่อพระเอกตื่นมาเช็ดหน้าให้แบบเบามือจนนางเอกจะกระจี้แต่พระเอกเป็นห่วงสุดๆบอกว่านางเอกนอนหลับไป1 วัน 1 คืนแล้วก็บอกว่ารู้ว่าที่นางเอกออกไปคนเดียวเพราะไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงหรือบาดเจ็บแต่คราวหน้าอย่าทำอีกนะเพราะมันยิ่งทำให้พระเอกเป็นห่วงมากกว่าเดิมเสียงก็คือนุ่มอบอุ่นมากเวอร์นางเอกถามว่าที่ทำแบบนี้เพราะห่วงนางในฐานะเพื่อนหรอพระเอกยอมรับว่าใช่นางเอกเป็นคนสำคัญที่สุดนางเอกยิ้มเขินกำลังจะถามต่อแต่พ่อเข้ามาซะก่อนพระเอกก็เลยหลบไปให้พ่อลูกเขาคุยกันพ่อบอกว่าพระเอกมาตามหานางเอกวันก่อนท่าทางรีบร้อนเป็นห่วงมากพ่อดูออกว่าพระเอกชอบนางเอกแล้วก็เล่าว่าให้คนไปตามสืบอยู่ว่าใครทำร้ายนางเอกฝ่ายหมีเซี่ยก็มีคนไปคุ้มครองแล้วนางเอกบอกพ่อว่าคนที่คิดทำร้ายนางน่าจะเป็นคนเดียวกับที่ทำเรื่องรถชนแล้วก็ถามเรื่องแม่ต่อแต่ทั้งคู่ยังไม่มีหลักฐานเพิ่มเติมเรื่องนี้ก็เป็นแผลใจของพ่อมาตลอดเฟยหลันหอบช่อดอกไม้จะมาหาแต่โดนพระเอกขวางไว้ทั้ง2 คนหยุมหัวกันจนพ่อนางเอกได้ยินเลยออกมาด่าเฟยหลันไล่มันกลับไปเสียงดังสมน้ำหน้ามากแล้วพ่อก็ชวนพระเอกให้มากินข้าวที่บ้านหลังนางเอกออกจากโรงพยาบาลพระเอกเล่าเรื่องคนร้ายให้นางเอกฟังบอกคุ้นเคยมากน่าจะเป็นคนรู้จักคนนี้มีรอยแผลเป็นที่ข้อมือขวาหรือรอยกรีดข้อมือด้วยนางเอกบ่นต้อแต้ไม่อยากอยู่โรงพยาบาลนางเป็นแค่คนไร้ประโยชน์จำอะไรไม่ได้พระเอกเลยดึงนางเอกลุกขึ้นบอกจะพาไปที่หนึ่งแล้วก็พานางเอกไปร้องเพลงที่คาราโอเกะบอกตอนที่นางเอกร้องเพลงนางเอกเปล่งประกายไปทั้งตัวแต่พอนางเอกทำหน้าเจ้าเล่ห์จะถามต่อพระเอกก็เขินเดินไปนั่งพระเอกบอกว่าที่จริงตัวเองไม่ใช่คนสุขุมอะไรไม่ค่อยมั่นใจด้วยซ้ำแต่เพราะเคยเสียคนสำคัญไปดังนั้นถ้าเป็นคนพิเศษรอบตัวก็ยากที่จะสงบสติได้เมื่อก่อนมีครอบครัวกับเพื่อนแต่ตอนนี้มีนางเอกเพิ่มมาอีกคนแล้วโอ้ยเป็นน่ารักบอกรักใดๆแบบไม่มีคำว่ารักแล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็ร้องเพลงเล่นกันแบบสนุกสนานมากนางเอกยิ้มกว้างบอกขอบคุณส่วนพระเอกก็บอกจะช่วยสร้างความทรงจำที่มีความสุขให้เองทั้ง2 คนเกือบได้ใกล้ชิดอีกแล้วแต่มีสายเข้ามาซะก่อนพระเอกหันไปรับเหมือนว่ามีคนจะนัดบอดจนนางเอกตาโตวันต่อมาพระเอกแต่งหล่อมาดื่มชากับผู้หญิงนางเอกแอบสะกดรอยตามมาด้วยเหล่าเมารีบโทรหานางเอกบอกว่าพระเอกไม่สะดวกตอนนี้นางเอกก็ถามว่าทำไมอยู่ที่ไหนแล้วขึ้นบอกใช่สิไม่สะดวกเพราะนัดบอดอยู่แล้ววางสายไปเลยไม่ฟังเหล่าเมาสักนิดนางเอกนั่งฟังทั้งคู่พูดถึงเรื่องแต่งงานก็ทนไม่ไหวลุกเดินไปหาไปบอกผู้สาวว่านางคือเพื่อนคนพิเศษมากๆของพระเอกแล้วหันไปพูดเป็นชุดว่าพระเอกเข้ามาทำให้นางพึ่งพิงหวั่นไหวจนตอนนี้นางยอมรับว่าชอบพระเอกเข้าแล้วแต่นางจะไม่ยอมเป็นมือที่3เด็ดขาดดังนั้นเราต้องมาพูดกันให้ชัดเจนนางเอกกำลังจะพูดต่อเหล่าเมาก็วิ่งเข้ามาคือสาวคนนี้เป็นแฟนเหล่าเมาเว้ยทั้งคู่เจอกันเพราะนัดบอดแต่สาวน้อยบังเอิญรู้จักพระเอกมาก่อนเหล่าเมาไม่กล้าพูดเรื่องแต่งงานเลยให้พระเอกมาเย็บถามให้นางเอกหน้าแตกดังเพลงจะหนีก็ไม่ทันจ้าพระเอกจับแขนไว้มองหน้าตาหวานมากนางเอกแก้เก้อหาเรื่องชวนพระเอกไปแคมปิ้งแทนทั้ง2 คนไปตั้งแคมป์ด้วยกันเหมือนออกเดทนางเอกก็คือแมนมากทำได้ทุกสิ่งพระเอกพยายามชวนคุยแต่ว่าคุยไม่เก่งส่วนนางเอกก็ยิ้มบอกนางจำได้แล้วว่ามาแคมปิ้งกับพระเอกครั้งแรกทั้ง2 คนจิบกาแฟนั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยพระเอกบอกว่าแต่ก่อนชอบมาตั้งแคมป์มากแล้วก็มักจะมากับเหล่าเมารีพูดแบบกลัวนางเอกเข้าใจผิดจ้านางเอกเขินบอกให้เลิกแซวได้แล้วแต่พระเอกอมยิ้มบอกได้ไงจำได้แล้วนะว่านางเอกพูดว่าชอบนางเอกก็เลยหยุดเดินหันมาถามว่าแล้วพระเอกล่ะพระเอกบอกว่าที่นางเอกเข้าใจไม่ใช่การเข้าใจผิดพระเอกก็ชอบนางเอกจริงๆการอยู่ข้างนางช่วยรักษาความเยือกหยิ่งเย็นชาละลายความโกรธของตัวเองจนหายไปทำให้พระเอกกลายเป็นคนคาดหวังกับความรักที่สวยงามถ้าไม่เห็นหน้าก็คิดถึงเห็นนางเอกไม่มีความสุขก็อยากกอดไว้บอกชอบแล้วอยากอยู่กับนางโถพอคนพูดไม่เก่งพูดทีคือโคตรประทับใจนางเอกยิ้มน้ำตาคลอบอกหลังจากทำความรู้จักตัวเองใหม่ก็รู้สึกว่าชีวิตก่อนหน้านี้มันล้มเหลวแค่ไหนตอนนี้เหมือนการลงโทษสำหรับการใช้ชีวิตก่อนหน้ามีแค่ตอนอยู่กับพระเอกเท่านั้นที่รู้
รู้สึกว่าตัวเองโชคดีคิดว่าชีวิตก็เต็มไปด้วยความหวังได้เหมือนกันแต่ตอนนี้นางไม่กล้าและไม่สามารถรักอย่างไม่แคร์อะไรได้จนกว่าหมอกรอบตัวจะหายไปถึงจะสามารถรักใครได้อย่างจริงจังถามว่าพระเอกยินดีรอนางไหมพระเอกบอกว่าไม่ว่านางอยากจะเป็นใครอยากใช้ชีวิตยังไงก็จะอยู่เคียงข้างเป็นเพื่อนเพราะนางเอกทำให้เข้าใจว่าความเกลียดชังไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตแต่เป็นคนที่เรารักตั้งหากแล้วทั้งคู่ก็ยิ้มกว้างกอดกันท่ามกลางสวนดอกไม้น่ารักมากทั้งสองคนมาช่วยกันเก็บเต็นท์มีช็อตใกล้ชิดกันอีกแล้วเพราะไฟตกพอได้สบตากันในที่สุดเขาก็ได้จูบกันสักทีแหมฉันลุ้นมาตั้งหลายรอบแล้วเนี่ยโอ๊ยพระเอกมากินข้าวกับนางเอกกับพ่อที่บ้านพ่อทำกับข้าวเต็มโต๊ะเอาใจพระเอกใหญ่บอกไม่แน่อาจได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้ทำเอานางเอกเขินพระเอกนั่งเช็คเอกสารการวิจัยของฉีจงกรุ๊ปจนดึกเลยเผลอหลับนางเอกตื่นมาตอนเช้าเห็นพระเอกนอนที่โซฟาก็เลยแอบถ่ายรูปเก็บไว้พระเอกตื่นมาเล่าว่าอ่านเอกสารไปมากมายแต่ยังมีที่ขาดหายไปต้องไปดูเอกสารลับที่ฉีจงเพิ่มนางเอกเป็นห่วงกลัวพระเอกนอนน้อยเลยถามว่าไปนอนที่เตียงหน่อยดีไหมพระเอกยิ้มอบอุ่นบอกแค่เห็นนางเอกก็มีพลังแล้วก่อนแซวว่าเมื่อกี้แอบถ่ายใช่ไหมล่ะแล้วก็แย่งมือถือมาดูเล่นกันน่ารักแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่คู่กันวันต่อมาพระเอกจะเข้าห้องระบบคอมพิวเตอร์แต่เจอไต้หมิงผู้ช่วยชิงเหยียนมาดึงแขนห้ามไว้พระเอกบอกว่าจะมาดูเอกสารบัญชี6ปีก่อนไต้หมิงบอกว่าที่นี่ไม่มีหรอกพระเอกเห็นว่าไต้หมิงใส่นาฬิกามือขวาทั้งที่ถนัดซ้ายเหมือนปกปิดอะไรสักอย่างเลยแกล้งดึงมาดูจนเห็นรอยกรีดแขนเต็มเลยส่วนไต้หมิงสะบัดทิ้งขู่ว่าอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นให้มากนักเพราะโชคไม่ได้เข้าข้างเราเสมอพระเอกโถเล่าให้นางเอกฟังว่าคนที่ลงมือทำร้ายนางเอกน่าจะเป็นไต้หมิงนางเอกบอกว่าจะแจ้งตำรวจแล้วอีกสักพักจะไปที่นั่นพระเอกเดินมาที่จอดรถก็รู้สึกว่ามีคนตามไต้หมิงนั่นแหละพระเอกรู้ตัวเดินมาดักมันก็แถไปเรื่อยพระเอกก็เลยถามว่ารู้จักมูลนิธิเหมยอุ่ยไหมมันบอกไม่รู้พระเอกเข้ามาบอกว่ามีคนชื่อไต้หมิงในรายชื่อมูลนิธิทั้งชื่ออายุภูมิลำเนาตรงกับมันทุกอย่างแล้วก็เคยกรีดข้อมือมันรีบบอกว่าพระเอกจำคนผิดพระเอกอมยิ้มบอกจำได้แน่ๆว่าคนที่ทำร้ายวันก่อนมีแผลเป็นเช่นกันไต้หมิงพยายามจะหนีแต่โดนนางเอกเดินมาดักบอกไม่ต้องรีบตำรวจกำลังมาแล้วอยากคุยด้วยซะหน่อยไต้หมิงสติแตกดาบเป็นชุดนางเอกถามส่วนว่าทำไมต้องคิดฆ่านางมันบอกว่านางเอกไม่สมควรมีชีวิตอยู่แล้วเข้ามาจะทำร้ายแต่เจอพระเอกนางเอกช่วยกันซัดสมอบไต้หมิงด่าว่าพระเอกทำลายแผนมันมากมายทั้งที่มันปิดบังตัวตนพระเอกก่อนเข้าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากับชิงเหยียนให้ถามว่าโดนนางเอกมอมเมาอะไรถึงไม่แยกแยะดีชั่วพระเอกพูดว่าอ๋อที่แท้ก็รู้ตัวตนของตัวเองมานานแล้วนี่งั้นใครคือผู้สมรู้ร่วมคิดของมันไต้หมิงก็ด่าอีกว่านางเอกเป็นลูกฆาตกรไปช่วยได้ยังไงบอกว่าแม่นางเอกทำให้หลายครอบครัวแตกสลายนางเอกต้องรับผิดชอบสิ่งที่แม่ทำด่าว่าครอบครัวนางเอกต้องชดใช้พระเอกหน้าเปลี่ยนส่วนไต้หมิงก็บอกว่ายา SNT5 ของฉีจงก็คือยาขยายหลอดเลือดสมองที่ทำการทดลองทางคลินิกพระเอกสะบัดมันทิ้งเดินมาหานางเอกใส่ตาเจ็บปวดถามว่าแม่นางคือคนคิดค้นยาที่ทำให้คนในครอบครัวตัวเองตายหรอนางเอกน้ำตาคลอพูดเสียงสั่นบอกรู้แค่ว่าแม่คิดค้น SNT5 แต่ไม่รู้ว่ามันคือยาขยายหลอดเลือดในสมองไต้หมิงฉวยโอกาสหนีนางเอกจะตามแต่พระเอกดึงแขนไว้ถามว่านางเอกรู้เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนางเอกบอกว่านางไม่รู้อะไรเลยไปเวยกินเหล้าเมาเรียกเฟยหลันมาหาอ้อนวอนร้องไห้บอกนางเจ็บปวดมากเฟยหลันใจอ่อนบอกให้รออีกนิดอย่าพูดเรื่องที่เราวางแผนกันให้ใครรู้ไปเวยขึ้นด่าว่าเฟยหลันขี้ขลาดถ้าพูดเรื่องของทั้งสองคนให้ชัดเจนกับพ่อแต่แรกนางก็ไม่ต้องแต่งกับชิงเหยียนอ้าวสองคนนี้มีอดีตกันมานานแฮะไปเวยอัดอั้นโวยวายว่านางต้องเล่นละครทุกวันทนดูเฟยหลันกับนางเอกนางมีชีวิตที่เลวร้ายขนาดไหนรู้ไหมเฟยหลันเลยเดินมากอดไว้บอกตัวเองก็ไม่เหลืออะไรแล้วเช่นกันเวยด่าว่าชิงเหยียนเป็นปีศาจไม่ยอมหย่าแล้วก็ไม่ยอมให้เจอลูกจนนางจะเป็นบ้าแล้วบอกเราต้องล้มชิงเหยียนให้ได้เฟยหลันก็เกลียดตัวเองที่เป็นน้องไม่ได้สืบทอดฉีจงกรุ๊ปแต่ตอนนี้คือจะลากชิงเหยียนลงมายังไงเวยหลับไปแล้วแต่ก็ละเมอออกมาว่าถ้าบีบกันมากเกินไปจะเปิดเผยทุกอย่างที่โดนบังคับให้ทำฝ่ายพระเอกนางเอกก็ทะเลาะกันนางเอกยืนยันว่านางไม่รู้จริงๆแต่พระเอกถามว่าแล้วนางเอกคนก่อนที่จะความจำเสื่อมล่ะถ้าเกิดนางเอกรู้ทุกอย่างรู้ผลข้างเคียงหรือจงใจมาเอายาตอนอยู่ในลิฟต์นางเอกอึ้งใส่ตาหวั่นไหวบอกนางก็หวังว่าตัวเองจะไม่รู้ต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่แม่นางไม่ใช่คนแบบนั้นพยายามบอกพระเอกว่านั่นเป็นความแค้นของคนรุ่นก่อนเราไม่สมควรต้องมาแบกรับแต่พระเอกบอกว่าถึงไม่อยากเชื่อเรื่องทุกอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเผชิญหน้ากับนางเอกยังไงถ้ายังตรวจสอบ
อบเรื่องนี้ไม่ชัดเจนเราอย่าเพิ่งมาเจอกันเลยแล้วก็เดินจากไปทิ้งให้นางเอกนั่งร้องไห้ปวดใจอยู่ข้างหลังในที่สุดไต้หมิงก็โดนตำรวจจับนางเอกฝันร้ายถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเห็นไต้หมิงมาตามฆ่าแต่จับพระเอกไปทำร้ายแล้วก็สะดุ้งตื่นมาร้องไห้เดินมานั่งที่โต๊ะก็เห็นภาพพระเอกที่เคยทำกับข้าวให้กินเต็มโต๊ะบอกเรียนรู้จากพ่อมาเพื่อไม่ให้นางเอกหนีไปไหนแล้วก็น่าเศร้าตอนนั้นพ่อโทรมาพอดีบอกหมี่เซี่ยฟื้นแล้วพอนั่งคุยกับหมี่เซี่ยบอกนางเอกเป็นคนดูแลหมี่เซี่ยมาตลอดหมี่เซี่ยยังงอนจนพ่อดุว่าที่ผ่านมานางเอกรักหมี่เซี่ยมากที่ไม่ยอมกลับมาที่หมี่กรุ๊ปก็เพื่อหมี่เซี่ยเช่นกันจนน้องน้ำตาซึมนางเอกมาถึงพอดีหมี่เซี่ยเลยขอคุยกับนางเอกบอกวันสุดท้ายที่นัดกันหมี่เซี่ยอยากบอกว่าคนที่นางสงสัยคือไต้หมิงจริงๆแต่นางเอกบอกว่ารู้เรื่องแล้วตอนนี้ไต้หมิงถูกจับไปแล้วเช่นกันตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ไต้หมิงไม่ได้ทำแค่เรื่องตกม้าแต่ยังมีเรื่องลักพาตัวหลังจากนั้นเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นตอนหมี่เซี่ยสลบอยู่ไต้หมิงเป็นคนยุยงอีตับผู้จัดการแล้วก็เป็นคนขับชนหมี่เซี่ยด้วยเพราะว่าไต้หมิงเป็นครอบครัวของเหยื่อที่ตายเพราะยาขยายเส้นเลือดในสมองแต่ที่นางเอกสงสัยก็คือไต้หมิงรู้เรื่องขนาดนี้ได้ไงทั้งเรื่องที่ฉี่จงทั้งเรื่องที่นางเอกเซนซิทีฟกับความถี่สูงน่าจะยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดคนอื่นหมี่เซี่ยบอกว่าชิงเหยียนต้องรู้อะไรแน่พระเอกกลับมานั่งดื่มกับเหล่าเมาท่าทางเสียใจเหล่าเมาเห็นใจพระเอกบอกถ้าเป็นคนอื่นก็คงไม่ไหวเหมือนกันเพราะความเจ็บปวดที่พระเอกเคยเจอมาทำให้ยากจะไม่อคติแล้วทั้งสองสกุลก็มีเรื่องราวซับซ้อนเวอร์ไม่มีใครรู้ว่าคนไหนบริสุทธิ์จริงไหมตอนนี้คงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วพระเอกน่าเศร้าบอกถึงอย่างนั้นในใจตัวเองก็เป็นทุกข์มากต่อให้รู้ว่าแม่นางเอกเป็นคนทำก็ไม่มีวันเกลียดนางเอกได้เหล่าเมาฮึบว่าคืนนี้จะไม่กลับบ้านอยู่เป็นเพื่อนพระเอกเองแฟนด่าก็ยอมตอนนั้นเองเท่าแก่ลั่วโทรมาบอกว่าสืบเรื่องเฉาฉงได้แล้วคนนี้แหละคือคีย์แมนที่จะสืบว่าแม่นางเอกทำเรื่องอย่างนี้จริงหรือเปล่านางเอกเดินออกจากโรงพยาบาลกับพ่อบอกอยากสืบต่อไปเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นกับนางและน้องไม่ใช่แค่เพราะยาเท่านั้นแต่เพราะนางเอกสืบเรื่องนี้มาก่อนดังนั้นนางอยากรู้เรื่องทุกอย่างให้ชัดเจนพ่อถอนหายใจบอกว่าตอนนั้นยานี้ทำให้แม่ชื่อเสียงเสียหายตอนนี้ก็ยังทำให้นางเอกเสี่ยงอันตรายอีกแต่นางเอกบอกว่าถ้าทำผิดก็ต้องยอมรับความจริงต้องถูกเปิดเผยต่อสาธารณะแล้วนางเอกก็ไปเจอกับเมียอู่หย่งคนขับรถบรรทุกเมียร้องไห้เล่าว่าสามีทำไปเพราะต้องการเงินมารักษาลูกชายทั้งคู่ที่ป่วยหนักมากนางเอกเดินไปดูรูปเห็นว่าอู่หย่งใส่กำไลผู้รับบริจาคซึ่งเข้าคู่กับกำไลผู้บริจาคจากงานกิจกรรมของฉีจ้งกรุ๊ปนางเอกเคยเห็นชิงเหยียนใส่ตอนนั้นชิงเหยียนยังถอดให้นางดูด้วยพอนางเอกถามว่าเมียอู่หย่งเคยรับเงินบริจาคช่วยเหลือจากฉีจ้งกรุ๊ปบ้างไหมเมียก็น่าเปลี่ยนพานางเอกมานั่งคุยกันพูดว่าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแล้วอาศัยจังหวะวางยาจนนางเอกสลบพระเอกนั่งเปิดรูปเฉาฉงให้เหล่าเมาดูเฉาฉงคนนี้คือคนที่มาส่งยาให้ประจำแต่ก่อนนางแต่งตัวเป็นผู้ชายแต่ที่จริงแล้วเป็นผู้หญิงพอดูที่อยู่เหล่าเมาก็เอะอะว่านี่มันที่สุดท้ายที่นางเอกอยู่นี่นาพระเอกโมโหมากลุกตามไปทันทีบ่นว่าทำไมไม่บอกให้ไวกว่านี้ส่วนเหล่าเมาเกาหัวบอกอ้าวไหนว่าเลิกกันแล้วไงนางเอกฟื้นมาในสภาพโดนจับมัดพยายามบอกเมียอู่หย่งว่าใครจ้างมาเท่าไหร่นางจะจ่ายให้2 เท่าเมียอู่หย่งบอกว่าเงินอย่างเดียวไม่พอหรอกมีแค่ฉี่จ้งกรุ๊ปเท่านั้นที่ช่วยลูกได้คือมีคนติดต่อให้ฆ่านางเอกแล้วจะให้ลูกอู่หย่งกับเมียได้ผ่าไตทันทีนางเอกเกือบโดนเอาหมอนอุดจมูกตายแล้วแต่พระเอกมาช่วยไว้ทันพระเอกบอกว่ามาตามหาเฉาฉงหรือเมียอู่หย่งคนนี้ที่เป็นคนส่งยาให้ยาเมื่อก่อนพอเฉาฉงรู้ว่านางเอกเป็นลูกสาวใครก็ร้องไห้บอกนี่มันเวรกรรมเล่าว่าคนจ้างนางเป็นผู้บริหารระดับสูงในฉีจงนางเอกลุกเดินมาบอกว่านางรับปากแล้วว่าจะช่วยก็ทำได้แน่จนเฉาฉงร้องไห้หนักกว่าเดิมเรียกนางเอกว่าผู้มีพระคุณฝ่ายชิงเหยียนก็เรียกเสี่ยวซุนมาคุยเสี่ยวซุนคนนี้คือลูกน้องคนสนิทของเฟยหรันที่คอยดูต้นทางตอนที่เฟยหรันกับเว่ยเว่ยเป็นชู้กันแต่ที่จริงมันเป็นสายของชิงเหยียนจ้าแหมวางแผนไว้หมดแล้วสินะไอ้นี่นางเอกขอให้เฉาฉงพูดความจริงทั้งหมดให้ฟังว่าสมัยนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่เฉาฉงบอกว่าหลังแม่นางเอกฆ่าตัวตายเรื่องยาก็ถูกเปิดโปงจนนักวิจัยนักศึกษาทั้งหมดถูกไล่ออกการรักษาด้วย SNT5 มีผลในการเสริมสร้างการทำงานของเซลล์ประสาทในสมองคนปกติกินแล้วแค่กระตุ้นสมองเท่านั้นไม่มีปัญหาพระเอกน่าเครียดถามว่าแน่ใจหรอแล้วตอนนั้นยามีกี่เวอร์ชั่นเฉาฉงบอกว่า SNT5 ล่าสุดมีแค่ตัวเดียวชื่อยาขยายเส้นเลือดในสมองเป็นชื่อที่ฉีจ้งกรุ๊ปตั้งขึ้นมาแต่พระเอกบอกว่ายาที่ย่ากินกับยาตัวอย่างที่ตัวเองมีสูตรต่างกันมากเฉาฉงบอกว่าย
เดิมยามาจากแลบโดยตรงแต่ช่วงหลังฉีจงบอกว่าเพื่อมาตรฐานต้องส่งยากลับไปที่คลังแล้วค่อยเบิกออกมาต้นทุนยาสูงมากฉีจงกรุ๊ปยังบังคับให้พวกนักวิจัยเปลี่ยนสูตรด้วยตอนนั้นแม่นางเอกไม่พอใจจนชิงเหยียนมาไกล่เกลี่ยถึงจบลงได้นางเอกต่อจุดได้ทันทีว่าฉีจงกรุ๊ปต้องเปลี่ยนยาเพื่อลดต้นทุนแน่ยาถึงมี2เวอร์ชันทำให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นเฉาชงบอกว่าการทดลองรักษามาปีกว่าได้ผลดีมากแต่จู่ๆก็มีเคสผลข้างเคียงมากมายภายในสัปดาห์เดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปลี่ยนสูตรยาพอทั้งคู่เดินออกมานางเอกท่าทางปวดไหล่แต่พระเอกก็ไม่กล้าจับนางเอกพูดว่าเคยกิน SNT5 แต่ไม่เป็นไรดังนั้นตัวที่มีผลร้ายน่าจะเป็นตัวหลังที่โดนฉีจ้องเปลี่ยนสูตรพระเอกบอกว่ายังไม่เชื่อทั้งหมดและยังจะสืบต่อถามนางเอกว่าจะช่วยเฉาชงจริงหรอนางเอกบอกว่าใช่เพราะนางก็เป็นเหยื่อที่ถูกหลอกใช้เหมือนกันแล้วยังเคยเป็นนักเรียนของแม่ด้วยนางเอกอยากให้โอกาสอีกครั้งมะรืนนี้นางนัดทนายเรื่องการรับมรดกในนั้นน่าจะมีข้อมูลบางอย่างเช่นกันพระเอกมองหน้าบอกหลังรับมรดกเราสองคนอาจไม่มีโอกาสคุยกันอย่างสงบสุขแบบนี้อีกแล้วก็หันหลังจากไปส่วนนางเอกก็น่าเศร้าพระเอกมาคุยกับเหล่าเมาเชื่อว่าต้องมีคนเบื้องหลังไต้หมิงอีกแน่เพราะไต้หมิงคนเดียวจะโยกย้ายเงินกับทรัพยากรมากมายได้ยังไงถ้าไม่เช็คให้ดีนางเอกก็ยังมีอันตรายอยู่เหล่าเมาด่าเลยว่าเลิกกันแล้วยังเป็นห่วงเขาในใจบอบช้ำยังทำเท่พูดมากจนพระเอกหงุดหงิดนางเอกมาทำเรื่องรับมรดกกับทนายนอกจากเงินยังมีสิทธิบัตรกับองค์กรการกุศลรวมทั้งของบางอย่างที่เก็บไว้ที่ธนาคารอีกด้วยพระเอกไปหาอาจารย์สุยที่บ้านเด็กกำพร้าเอารูปไต้หมิงมาให้ดูอาจารย์บอกว่ากิจกรรมคราวก่อนก็มานะแต่ออกไปกลางคันแล้วค่อยกลับมาทีหลังพระเอกรู้แล้วว่าชิงเหยียนรับรู้ตลอดที่ไต้หมิงหลบออกไปทำเรื่องชั่วครอบครัวอู่หยงก็ได้สกุลเจ้าดูแลอย่างดีอาจารย์สุยชมว่าชิงเหยียนเป็นคนดีสมกับที่เป็นนักเรียนของแม่นางเอกพระเอกถามเลยว่าอาจารย์ก็รู้จักแม่นางเอกหรอส่วนนางเอกเอาเอกสารในเซฟของธนาคารมาเปิดดูมันคือบันทึกการคิดค้นทดลองยาในนั้นยืนยันว่าสูตรไม่มีการเปลี่ยนแปลงนางเอกดีใจมากที่แม่ไม่เคยละเลยชีวิตคนและไม่เคยคิดจะเปลี่ยนสูตรยาสักนิดส่วนอาจารย์สวีก็บอกพระเอกว่าแม่นางเอกคือผู้ก่อตั้งมูลนิธิอยู่เบื้องหลังตัวย่อของชื่อมูลนิธิก็มาจากชื่อนางเอกเช่นกันน่าเสียดายที่คนดีๆต้องมาตายไวโอ้โหคนลุกพระเอกเองก็ช็อกมากนางเอกเดินแกมวิ่งมาหาพระเอกพอทั้งคู่เจอกันก็กอดกันแน่นเลยนางเอกรีบบอกว่าหาข้อมูลเรื่อง SNT5 เจอแล้วพระเอกรีบพูดว่าแม่นางคือผู้มีพระคุณของตัวเองนางเอกเพิ่งรู้ว่าที่พระเอกยังไม่เลิกตรวจสอบเรื่องนี้เพราะเป็นห่วงกลัวนางบาดเจ็บพระเอกบอกว่าขอโทษที่ไม่เชื่อนางตอนแรกนางเอกก็งอนถามว่าใครนะที่จะเว้นระยะห่างพระเอกก็เลยดึงนางเอกมาจูบโถกลับไปดีกันเถอะขอร้องพระเอกกับนางเอกเดินจูงมือคุยกันคิดว่าชิงเหยียนต้องรู้เห็นเรื่องเปลี่ยนสูตรยาทั้งหมดแน่หรือไม่ก็ปกปิดแทนพ่อแล้วยังเป็นใจกับไต้หมิงตอนทำร้ายนางเอกด้วยนางเอกไม่เข้าใจว่าทำไมชิงเหยียนอยากให้นางตายเพราะตอนอยู่สกุลเจ้ามีแค่ชิงเหยียนที่ดีกับนางพระเอกจับมือนางเอกบอกว่ากุญแจไขเรื่องทั้งหมดนี้อยู่ในรายงานวิจัยยาขยายหลอดเลือดในสมองดังนั้นเพื่อเคลียร์ทุกอย่างและคืนความบริสุทธิ์ให้ทุกคนก้าวต่อไปคือต้องหารายงานวิจัยยาให้เจอไปเวยไปหาคุณนายเจ้าขอให้ช่วยนางเจอลูกชายเพราะโดนชิงเหยียนกีดกันส่งลูกไปเมืองนอกแล้วก็เปลี่ยนเบอร์คุณนายเจ้าเหม็นหน้าสะใภ้คนนี้ด่าว่าเพราะนางทำให้พี่น้องแตกกันเวยสุดจะทนบอกที่จริงทุกคนก็รู้เรื่องนางกับเฟยรันมาก่อนแต่เพราะต้องการรวมหุ้นกับสกุลไปก็เลยคลาดกันคุณนายเจ้ายิ่งโกรธลุกมาตบนางบอกทุกคนก็มีชะตาของตัวเองทำตัวเองก็อย่ามาโทษคนอื่นเยาะเย้ยว่าชิงเหยียนบอกลูกชายแล้วว่าไม่มีแม่อย่างนางเวยใส่ตาแค้นบอกถ้าจะเล่นแบบนี้เท่ากับบีบให้นางฟ้องทุกคนนะแต่คุณนายเจ้าเดินมาหัวเราะใส่บอกถ้ามีข่าวไม่ดีของชิงเหยียนโผล่ขึ้นมาระวังสกุลไปจะโดนสกุลเจ้าทำร้ายเอาซะล่ะชิงเหยียนประชุมผู้ถือหุ้นเรื่องการเปิดโปรเจกต์ยาขยายหลอดเลือดขึ้นใหม่บอกโปรเจกต์นี้ยังมีความเสี่ยงมีประธานเจียงเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ2และเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งอยากให้เอาโปรเจกต์นี้มาทำต่อเพื่อคนในครอบครัวและเพื่อฉีจ้งกรุ๊ปแต่ชิงเหยียนปฏิเสธบอกว่าเราต้องบริหารความเสี่ยงก่อนถ้ามีจังหวะก็จะเอาโปรเจกต์นี้ขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่แน่นอนประธานเจียงนะโมโหกลับไปเลยเวยมาเจอนางเอกแต่ลังเลไม่กล้าพูดจนนางเอกบอกว่าถ้าไม่พูดนางจะกลับแล้วนะในที่สุดเวยก็เลยแฉว่าคนที่ทำให้นางเอกเกิดรถชนจนความจำเสื่อมคือชิงเหยียนตอนนั้นชิงเหยียนใช้ให้เวยโทรนัดขนส่งกับเส้นทางนางเอกเก็ตแล้วว่าไต้หมิงแค่จัดการเรื่องลำโพงเท่านั้นเวยเล่าต่อว่าตอนแรกนางก็ไม่คิดอะไรจนวันนึงเฟยหลันพูดขึ้นว่าชิงเหยียนรู้เรื่องที่นางเอกเซนซิทีฟกับความถี่สูงก็เลยรู้ว่าที่แท้ชิงเหยียนเป็นคนคิดทำร้ายนางเอกทั้งที่แต่ก่อนดูแลนางเอกดีมากแต่เฟยหลันไม่สนถ้า2คนนี้ตีกันจนย่อยยับตัวเองก็จะได้หุ้นทั้งสกุลเจ้าและสกุลหมี่วันนั้นก็คือวันที่นางเอกมาตามจับชู้และที่เวยมาเล่าก็เพราะแค้นอยากให้ชิงเหยียนล้มไม่ว่ายังไงก็ตามนางต้องเอาลูกชายคืนมาให้ได้
พอพระเอกรู้ว่านางเอกจะกลับเข้าฉี่จ้งกรุ๊ปเพราะอยากไปตามหาเอกสารการทดลองยาก็ไม่ยอมเพราะมันอันตรายมากแถมชิงเหยียนก็จ้องจะเล่นงานอยู่แต่นางเอกคิดว่าก่อนความจำเสื่อมนางต้องไปเจอหลักฐานอะไรแน่แล้วก็อยากใช้โอกาสนี้รื้อฟื้นความทรงจำพระเอกเป็นห่วงมากแต่นางเอกบอกว่านางมีพระเอกคอยปกป้องเราจะสู้ไปด้วยกันพระเอกยังน่าเครียดบ่นว่าไม่น่าเล่าเรื่องประธานเจียงให้นางเอกฟังเลยคือนางเอกไปเข้าทางประธานเจียงนัดประธานเจียงที่อยากทำโครงการขยายยาหลอดเลือดออกมาอีกครั้งบอกขอร่วมโปรเจกต์ด้วยนางต้องการเริ่มวิจัยและพัฒนายาออกมาได้แน่ตอนแรกประธานเจียงปฏิเสธไม่เอาด้วยเพราะ15 ปีก่อนก็เคยเชื่อแม่นางเอกมาแล้วแต่ว่าเฟลแต่ปรากฏว่าในการประชุมครั้งต่อไปประธานเจียงเสนอต่อหน้าชิงเหยียนเฟยหรันและผู้เข้าประชุมทุกคนว่ามีหัวหน้าโปรเจกต์คนใหม่คือนางเอกค่ะที่แท้วันที่นางเอกไปเจอประธานเจียงแต่โดนไล่ออกมานางเอกก็บังเอิญเจอคุณป้าเมียประธานเจียงที่สมองเสื่อมพอเห็นนางเอกก็คิดว่าเป็นแม่นางเรียกนางเอกว่าหมอแล้วขอให้ช่วยตลอดสุดท้ายนางเอกเป็นคนพาคุณป้ามาส่งบ้านแล้วมีโอกาสได้เล่าเรื่องจริงทั้งหมดให้ประธานเจียงฟังตอนแรกประธานเจียงอยากสนับสนุนนางเอกให้วิจัยยานี้ได้อย่างอิสระแต่นางเอกยืนยันจะกลับไปทำโปรเจกต์นี้ที่ฉีจงให้ได้เพราะต้องการล้างมลทินให้แม่เพื่อให้ทุกคนเชื่อมั่นในยา SNT5 และเปิดโปงเรื่องที่ฉีจงเปลี่ยนสูตรจนมีคนตายประธานเจียงบอกว่าเจ้าฉีจงเป็นคนมุ่งมั่นเดินหน้าทำโปรเจกต์นี้โดยไม่สนเสียงขัดค้านแล้วหลังจากแม่นางเอกตายก็ไม่มีความสุขอีกเลยประธานเจียงเชื่อว่าเจ้าฉีจงไม่เกี่ยวแต่ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนแอบเปลี่ยนสูตรยาแถมยังโยนความผิดให้แม่นางเอกอีกนางเอกเลยบอกว่าน่าจะเป็นชิงเหยียนประธานเจียงจะยอมให้ชิงเหยียนบริหารบริษัทต่ออีกไหมตัดภาพมาปัจจุบันพวกกรรมการถกกันมากมายแต่สุดท้ายก็เห็นด้วยให้นางเอกมารันโปรเจกต์เฟยหรันลุกขึ้นค้านบอกนางเอกสติไม่ดีจำอะไรไม่ได้แต่ชิงเหยียนตัดบทบอกในเมื่อทุกคนเห็นด้วยตัวเองก็อนุมัติจนนางเอกอมยิ้มมุมปากเฟยหรันหงุดหงิดเดินตามมาโวยกับชิงเหยียนที่ห้องแต่โดนชิงเหยียนฟาดแล้วด่าว่าไม่เห็นหรือไงว่าประธานเจียงรวมหัวกับกรรมการทุกคนมาแล้วเพื่อดันโปรเจกต์นี้ขึ้นใหม่ที่เฟยหรันพูดไปนอกจากจะกันนางเอกไม่ได้ยังทำให้สกุลเจ้าขายหน้าก่อนจะสั่งให้ไปจับตาดูนางเอกถ้ามีอะไรขึ้นมาจะได้จัดการได้ง่ายนางเอกพยายามเข้าไปดูเอกสารลับที่ห้องเก็บเอกสารหลอกล่อจนมีเวลา10 นาทีโดยมีเหล่าเมาช่วยแฮกระบบให้นางเอกเกือบโดนเสี่ยวซุนจับได้แต่พระเอกมาช่วยไปเนียนๆทำเป็นไฟห้องเอกสารดับทั้ง3กลับมานั่งคุยกันสรุปว่าชิงเหยียนเก็บเอกสารการทดลองยาไว้ลึกลับมากพระเอกกอดนางเอกเบาๆปลอบว่าวันนี้ไม่เสียแรงเปล่าเหล่าเมากรอกตามองบนไม่อยากมองคนเขารักกันแต่นางเอกก็แอบถ่ายหน้าวิทยานิพนธ์ป.เอกของชิงเหยียนมาได้ซึ่งเป็นหัวข้อเกี่ยวกับยานี้บนนั้นมีชื่อแม่นางเอกเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานี่เป็นการยืนยันได้ว่าคนที่เสนอให้เปลี่ยนสูตรยาก็คือชิงเหยียนเรื่องผิดกฎหมายทั้งหมดชิงเหยียนน่าจะเป็นคนลงมือแต่ไม่รู้ว่าเอกสารต้นฉบับการทดลองอยู่ไหนฝ่ายชิงเหยียนก็เปิดกล้องที่ซ่อนไว้ดูกับเสี่ยวซุนเห็นว่าพระเอกเป็นคนมาปิดไฟห้องเอกสารเองแล้วชิงเหยียนก็ใส่ตาครุ่นคิดบอกถึงเวลาเรียกพระเอกมาคุยแล้วตอนที่พระเอกกับนางเอกเดินสวนกันที่บริษัททั้งสองคนมองตากันเหมือนมีอะไรเป็นในชิงเหยียนชงชาให้พระเอกชิวๆแต่ก็พูดตรงมากว่ารู้นะว่าย่าพระเอกตายเพราะยาที่ทำการทดลองอยู่ถามว่าเข้ามาที่นี่เพื่อแก้แค้นหรอแถมยังไปสนิทกับนางเอกขนาดนั้นจะบอกว่าไม่รู้หรอว่าแม่นางเอกคือนักวิจัยที่คิดค้นยายืนถ้วยชาให้พูดว่าทำไมไม่มาร่วมมือกันพระเอกเลยพูดว่าตัวเองมีความแค้นแต่ชิงเหยียนล่ะทำไมต่อต้านนางเอกแล้วดันถ้วยชาคืนให้เป็นในว่าปฏิเสธเว้ยส่วนชิงเหยียนบอกว่ารับสืบทอดบริษัทมาจากพ่อก็ต้องอยากให้บริษัทรุ่งเรืองตอนนี้ในมือนางเอกน่าจะมีข้อมูลไร้ประโยชน์ที่อาจทำให้ฉีจ้งเสียหายเลยอยากได้คืนแล้วยื่นชากลับไปให้ใหม่พระเอกหยิบจอกชาจ้องหน้าชิงเหยียนพูดว่าถึงยังไงฉีจงก็เป็นเจ้าของยาผลักความรับผิดชอบไม่ได้แน่คราวนี้พระเอกเทชาทิ้งทั้งจอกถามว่าคิดได้ไงว่าตัวเองจะร่วมมือด้วยแต่ชิงเหยียนก็ยังใจเย็นบอกว่าไต้หมิงก็อยากแก้แค้นเหมือนกันต่างกันที่พระเอกเก่งกว่ามากเสนอว่านอกจากได้แก้แค้นแล้วพระเอกยังอาจได้เป็นหุ้นส่วนฉีจงกรุ๊ปด้วยนะคราวนี้ยื่นแก้วชามาแก้วใหญ่เลยจ้ามาซื้อตัวแล้วจ้านางเอกมาดักรอพระเอกด้วยความกังวลถามว่าชิงเหยียนตามพระเอกไปพบทำไมพระเอกบอกว่าโดนรู้ตัวตนหมดแล้วเลยโดนพักงานเข้าไปที่ฉีจงไม่ได้อีกนางเอกบอกว่าประธานเจียงบอกนางว่าเอกสารอยู่ที่สำนักงานเก่าของฉีจงพระเอกก็เลยบอกจะใช้ตำแหน่ง CFO เป็นครั้งสุดท้ายแอบเข้าไปดูตอนพระเอกมาถึงพี่รปภก็บ่นว่ามากันเยอะจังวันนี้จนพระเอกรู้แล้วว่าผู้ช่วยชิงเหยียนก็เพิ่งมาแล้วกลับไปพระเอกตามไปดูแล้วบอกนางเอกว่าเสี่ยวซุนผู้ช่วยชิงเหยียนเอาเอกสารกลับไปแล้วนางเอกบอกว่าวันนี้ชิงเหยียนไปงานเต้นรำที่สมาคมแล้วนัดเจอพระเอกก่อนจะไปงานเพราะตอนนี้พระเอกเข้าไปทำงานไม่ได้แล้ว
ที่งานชิงเหยียนกับเฟยหรันเป็นเจ้าภาพเปิดงานแล้วแต่พระเอกกับนางเอกโผล่มาแบบสวยหล่อมากๆเฟยหรันหาเรื่องว่ามาได้ไงใครเชิญนางเอกบอกนางเป็นผู้บริหารที่นี่ทำไมจะมาไม่ได้ส่วนพระเอกได้หมี่เซี่ยเดินมาควงแขนบอกว่ามาในฐานะคู่ควงของนางประธานหมี่กรุ๊ปเฟยหรันถึงกับพูดไม่ออกชิงเหยียนก็เลยต้องมารับหน้าทั้ง3คนเนียนๆพระเอกนางเอกแอบกระซิบกัน2คนคิดว่าเอกสารน่าจะอยู่ที่ตัวชิงเหยียนไม่ก็อยู่ที่ห้องนางเอกบอกว่าจะไปเอาคีย์การ์ดมาแล้วทั้งคู่ก็แบ่งกันทำงานนางเอกไปเชิญชิงเหยียนเต้นรำด้วยกันเป็นการขอบคุณที่ดูแลนางมาตลอดตอนอยู่สกุลเจ้าพอเริ่มเต้นรำ2คนนี้ก็จิกกัดกันไปมานางเอกนั้นนิ่งมากเต้นรำก็ทั้งสวยทั้งเท่แล้วแอบจิกคีย์การ์ดจากชิงเหยียนมาจนได้พอดีเพลงที่เต้นได้จังหวะเปลี่ยนคู่นางเอกก็ไปเข้าคู่กับพระเอกทันทีพอ2คนนี้แอบแวบไปที่ห้องชิงเหยียนกับเฟยหรันก็มาดักรอจิกคีย์การ์ดคืนไปอุ้ยมันรู้ทันแถมยังบอกว่าถ้าสนใจจะพาเข้าไปดูเองก็ได้ในห้องมีกลิ่นควันไฟจนนางเอกไอออกมาชิงเหยียนยิ้มเย็นบอกโทษทีนะเพิ่งเผาเอกสารเก่าๆทิ้งไปพระเอกโกรธจัดชวนนางเอกกลับทันทีส่วนนางเอกก็จ้องหน้าชิงเหยียนพูดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่ไร้ช่องโหว่นางต้องหาหลักฐานออกมาได้แน่แล้วเดินตามพระเอกกลับไปทั้งพระเอกกับนางเอกเดินออกมาด้วยความหงุดหงิดเสียดายที่หลักฐานสำคัญโดนทำลายทิ้งไปแล้วจู่ๆนางเอกก็ได้รับข้อความจากเฟยหรันทักมาเหมือนอยากจะจีบใหม่นางเอกกะใช้โอกาสนี้เข้าทางเฟยหรันแทนแต่พระเอกไม่ยอมหมี่เซียววิ่งมาหาในมือน้องมีเอกสารวิจัยและพัฒนายาด้วยนางเอกดีใจมากถามว่าได้มาไงเนี่ยที่แท้หมี่เซี่ยใช้เสน่ห์ไปแกล้งอวยเสี่ยวซุนตอนที่มารอพบชิงเหยียนแล้วแกล้งทำเป็นขาแพลงหลอกให้เสี่ยวซุนไปเอาพลาสเตอร์ยามาให้ฉวยจังหวะเอามือถือถ่ายเอกสารไว้ทั้งหมดโอ้โหฉลาดโคตรพระเอกกับนางเอกมาคุยกัน2คนนางเอกสะเทือนใจมากเพราะชิงเหยียนแอบเปลี่ยนสูตรยาทั้งหมดโดยที่แม่นางไม่รู้เลยสุดท้ายยาพระเอกตายแม่นางเอกก็โดนป้ายสีพระเอกกอดนางเอกปลอบใจบอกว่าพวกเราจะทวงความยุติธรรมคืนมาให้ได้นางเอกน้ำตาซึมแต่ก็สายตามุ่งมั่นบอกตอนนี้เหลือแค่การตายของแม่แล้วที่น่าสงสัยพระเอกก็เลยชวนกลับไปคุยกับพ่อนางด้วยกันพระเอกกับหมี่เซียกลับไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟังนางเอกพูดว่านางสงสัยว่าแม่จะโดนฆ่าไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ตอนนี้ไม่มีหลักฐานนางเอกเลยอยากกลับไปหาดูของต่างหน้าของแม่เผื่อจะมีเบาะแสพ่อกับน้องก็สนับสนุนเต็มที่พระเอกนางเอกไปคุยกับเฉาฉงเล่าว่าทั้งหมดมีชิงเหยียนบงการเฉาฉงสะเทือนใจมากว่าทุกคนโดนทำร้ายหมดอนาคตเพราะมันคนเดียวนางเอกเอาของต่างๆให้เฉาฉงช่วยดูว่ามีอะไรผิดปกติไหมเฉาฉงไม่เจออะไรแต่เดินไปหยิบเอารูปถ่ายวันรับปริญญารวมกันมาฉีกทิ้งโกรธว่าชิงเหยียนไม่คู่ควรจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นนางเอกเห็นว่าในรูปชิงเหยียนไม่มีเข็มกลัดมหาลัยแถมในของต่างหน้าก็มีเข็มกลัดอยู่อันนึงด้วยเฉาฉงดูแล้วคอนเฟิร์มว่าเป็นของชิงเหยียนจริงๆเพราะด้านหลังมีรอยกรีดไว้แต่ละคนจะมีชื่อย่ออันนี้มันมีตัวเจเป็นของชิงเหยียนแสดงว่าชิงเหยียนอยู่ในห้องแลบของแม่นางเอกวันที่แม่ตายรอยเข็มกลัดเหมือนถูกกระชากแสดงว่าทั้งคู่ต้องทะเลาะกันแน่นางเอกของขึ้นใจร้อนมากพระเอกรีบตามมาบอกใจเย็นก่อนนางเอกบอกนางใจเย็นสุดแล้วตอนนี้เหลือแค่จิ๊กซอว์ตัวเดียวคือนางไปรู้อะไรมาก่อนความจำเสื่อมกันแน่นางเอกกลับไปขอให้หมอช่วยสะกดจิตให้หมอไม่ยอมทำเพราะอาจทำให้ความทรงจำตีกันจนสับสนแต่นางเอกไม่สนใจบอกนางจะรับผิดชอบทุกอย่างเองในการสะกดจิตนางเห็นตอนเด็กที่อยู่กับแม่แต่ก็ไม่มีข้อมูลที่ต้องการยังไงก็แล้วแต่นางเอกนึกได้ว่ามีที่หนึ่งที่สำคัญมากพอนางเอกกลับไปแล้วจิตแพทย์ก็รายงานชิงเหยียนทันทีว่านางเอกเหมือนนึกอะไรออกเอ้าไอหมอคนนี้คือคนที่ชิงเหยียนมันเคยแนะนำมาก่อนโว้ย นางเอกมาหาอธิการบดีที่ทักนางเอกทันทีเพราะนางมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ6 เดือนก่อนนางเอกมาเพื่อเอาของบางอย่างไปเป็นซีดีบันทึกภาพงานฉลองมหาลัยเมื่อ15 ปีก่อนวิดีโอนั้นถ่ายติดห้องแลบของแม่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนางเอกคิดว่าซีดีแผ่นนั้นต้องมีเหตุการณ์ตอนแม่ตายแน่ไม่งั้นนางคงไม่ซ่อนไว้แล้วก็กลับมารื้อค้นข้าวของในห้องมากมายในที่สุดก็เจอ SD การ์ดที่ก๊อปข้อมูลออกมาอยู่ในฝากระปุกยาจนได้พอเอามาเปิดดูกับพระเอกและเหล่าเมาก็เห็นภาพบันทึกของคนเลือนรางเห็นเงาเดาได้ว่าน่าจะเป็นชิงเหยียนกับแม่ทะเลาะกันแต่ก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าชิงเหยียนฆ่าแม่นางเอกเครียดคิดว่าถ้างั้นทำไมชิงเหยียนพยายามฆ่านางเอาเป็นเอาตายพระเอกคิดว่าชิงเหยียนน่าจะกลัวไม่รู้ว่าในนี้มีอะไรอยู่นางเอกคิดว่าตอนนั้นนางอาจจะล่อชิงเหยียนให้สารภาพถ้างั้นนางจะใช้จุดนี้แหละย้อนรอยเดิมพระเอกนางเอกนัดชิงเหยียนมาเจอกลางดึกนางเอกเปิดก่อนว่าที่วางแผนทำร้ายนางทุกอย่างทุกเรื่องชิงเหยียนเป็นคนบงการสินะมันหัวเราะบอกเปล่าไต้หมิงทำต่างหากนางเอกสวนว่าชิงเหยียนท
ำไปเพราะนางรู้ความจริงเรื่องการตายของแม่เมื่อ15 ปีก่อนใช่ไหมล่ะจนชิงเหยียนทำเสียงจริงจังบอกนางมีหลักฐานแล้วสินะนางเอกควักยาออกมาบอกนี่ไงหลักฐานชิงเหยียนนั่นแหละที่ทดลองยาผิดกฎหมายฆ่าแม่แล้วยังโยนความผิดให้บอกว่าเพราะได้สะกดจิตนางเอกเลยค่อยๆเอาเศษเสี้ยวความทรงจำมาประติดประต่อกันวันนั้นนางรู้เรื่องทั้งหมดแล้วโทรไปถามความจริงกับชิงเหยียนด้วยความเสียใจชิงเหยียนหลอกล่อให้นางมาเจอกันตัวต่อตัวแล้วนางเอกก็เกิดอุบัติเหตุหลังจากนั้นยังส่งไต้หมิงมาจับตาดูนางเอกเพราะกลัวนางฟื้นความจำและเปิดเผยหลักฐานละสิตอนนั้นเองจู่ๆพระเอกที่ยืนข้างหลังก็แย่งยาในมือนางเอกไปโยนคืนให้ชิงเหยียนแล้วจับตัวนางเอกไว้บอกว่าที่ฝาขวดมี SD การ์ดที่นางพกติดตัวไว้ตลอดนางเอกตกใจมากพยายามดิ้นหนีเอ้าพระเอกทรยศได้ไงก่อนที่แท้ก่อนหน้านั้นวันที่นางเอกไปหาจิตแพทย์พระเอกมาหาชิงเหยียนบอกรับข้อเสนอขอแค่ให้นางเอกได้ชดใช้ส่วนชิงเหยียนก็บอกว่าจบเรื่องแล้วพระเอกจะได้เข้าร่วมคณะกรรมการบริหารขอให้ชิงหลักฐานมาได้เป็นพอชิงเหยียนอมยิ้มบอกผู้ชายไม่สนใจความรักหรอกมีแค่ผลประโยชน์ทั้งนั้นส่วนนางเอกโวยวายด่าพระเอกว่าทำงี้ได้ไงเสียแรงที่นางเชื่อใจแล้วผลักพระเอกทิ้งชิงเหยียนเอาการ์ดไปดูแล้วยิ่งขำบอกเนี่ยนะหลักฐานที่จะเอามาขู่เสียใจด้วยนะแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอกแล้วก็หักการ์ดทิ้งนางเอกน้ำตาคลอบอกวันนั้นชิงเหยียนอยู่ในที่เกิดเหตุเพราะมีเข็มกลัดเป็นหลักฐานถามว่ามันทำอะไรลงไปกันแน่ชิงเหยียนสั่งให้นางเอกกินยานี้เข้าไปก่อนแล้วถึงจะบอกนางเอกก้มลงหยิบยาแต่พระเอกพุ่งมาห้ามบอกถ้านางเอกกินเข้าไปจะส่งผลเสียต่อฉีจ้งกรุ๊ปบอกการร่วมมือของเราไม่รวมเรื่องฆ่าคนนะแต่นางเอกกินยาไปเรียบร้อยจ้าก่อนจะปวดหัวหนักมากแล้วก็ละเมอถึงแม่ชิงเหยียนสายตาโรคจิตค่อยๆเดินมาลูบหัวนางเอกบอกแม่นางเอกตัวเองเป็นคนฆ่าเองกับมือที่แท้วันนั้นตอนที่แม่นางเอกเจ็บหน้าอกหลังทะเลาะกับคุณนายเจ้าชิงเหยียนเข้ามาสารภาพเรื่องแอบสับเปลี่ยนสูตรยาในการทดลองทั้งที่แม่นางเอกห้ามไว้แล้วพอแม่นางเอกได้ยินก็ยิ่งโมโหเจ็บหน้าอกหนักกว่าเดิมบอกให้ชิงเหยียนไปสารภาพความผิดให้เรียกพ่อมาฉีจ้งกรุ๊ปต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ครอบครัวผู้เสียหายก็ต้องชดเชยให้เต็มที่แต่ชิงเหยียนล็อกแรกบอกไม่เอาถ้าทำแบบนั้นทั้งตัวเองกับฉีจ้งก็จบเฮบอกให้ใช้วิธีอื่นเอาเงินปิดปากแม่นางเอกไม่ยอมแต่ตัวเองก็แทบล้มแล้วเพราะอาการกำเริบให้ชิงเหยียนช่วยฉีดยาให้ชิงเหยียนก็เลยได้จังหวะฉีดยาเกินขนาดให้ซะเลยจนแม่นางเอกตายโอ๊ยแกมันเลวที่สุดตัดภาพมาที่ปัจจุบันชิงเหยียนประคองนางเอกถามว่าทำไมต้องอยากรู้ความจริงขนาดนี้แต่ต่อไปนางเอกจะบ้าขึ้นเรื่อยๆจนตายเหมือนผู้ป่วยที่กินยาขยายเส้นเลือดพวกนั้นปวดหัวจนตายไปซะนางเอกที่ตอนแรกปวดหัวกลับหัวเราะแล้วเงยหน้ามามองแบบสติเต็มร้อยบอกมันก็ไม่แน่เสมอไปส่วนพระเอกที่ยืนอดทนฟังมานานก็ต่อยชิงเหยียนคว่ำอ้าวที่แท้พระเอกนางเอกวางแผนกันไว้แล้วตั้งแต่ที่รู้ว่าชิงเหยียนคิดซื้อตัวพระเอกก็เลยเล่นตามน้ำหลอกให้ชิงเหยียนไขความลับพระเอกเป็นห่วงความปลอดภัยของนางเอกมากจังหวะที่จะต้องกินยาก็แอบสลับยาให้นางเอกในที่สุดชิงเหยียนก็ถูกจับไปดำเนินการตามกฎหมายแต่นางเอกนี่สิกิน SNT5 เข้าไปเยอะมากถึงจะล้างท้องแล้วแต่ตัวยาก็ยังเข้าระบบประสาทนางเอกเลยมีอาการความทรงจำสับสนจำเรื่องหลังรถชนไม่ได้เห็นพระเอกก็ทำท่ากลัวจนพระเอกเศร้ามากยังดีที่ยังมีพ่อกับหมีเซี่ยคอยดูแลเว่ยย้ายออกจากบ้านสกุลเจ้าถาวรนางจะไปอยู่เป็นเพื่อนลูกที่เมืองนอกเฟยหลันพยายามง้อเว่ยกลับมาแต่เว่ยบอกนางคิดตกแล้วให้เฟยหลันไปคิดให้ดีเหอะที่แท้ก่อนหน้านี้ชิงเหยียนเป็นคนสั่งให้เฟยหลันฝังโทรจันทร์ไว้ในมือถือนางเอกเฟยหลันย้อนคิดไปมาเพิ่งรู้ว่าตัวเองโดนหลอกใช้มาตลอดได้แต่หัวเราะเหมือนคนบ้าพระเอกมาเยี่ยมนางเอกที่บ้านเสมอจนนางเอกค่อยๆลดความระวังแต่ยังจำพระเอกไม่ได้อยู่ดีพระเอกบอกพ่อนางเอกว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็จะรอนางเอกเสมอวันหนึ่งพระเอกกำลังจูงม้าอยู่ที่รีสอร์ทนางเอกก็มาเลี้ยงม้าที่นี่เช่นกันจังหวะสบตานางเอกมองหน้าพระเอกเหมือนว่าความทรงจำกลับคืนมาหมดแล้วไม่มีความกลัวหรือสายตาว่างเปล่าอีกต่อไปพระเอกดีใจมากแล้วทั้งคู่ก็ยิ้มกว้างให้กันจบค่ะทุกคนจบดีมากนะแหมมันจะแถมฉากหวานๆของพระเอกนางเอกอีกนิดไม่ได้ไงซีรีส์จีนเป็นอะไรมินิก็เป็นไปด้วยโอ๊ยฉันละเสียงแต่ก็นะอย่างน้อยก็ยังจบดีค่ะทุกคนขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะไว้รอฟังเรื่องใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ